스와디캅. 과감하는 남자 임페리얼 마스터 이덕우 인사드리겠습니다. 강연을 해본 지 너무 오래돼가지고 내 소개도 잘 못하겠네. สวัสดีครับผมอีด็อกอูอิมพีเรียลมาสเตอร์ผู้ชายที่มีอดีตเยอะมากครับ 강연을 해본 지가 수년이 돼서 본인 소개하기도 어려운 것 같습니다. ของผมเองนะครับไม่ได้บรรยายนานแค่แนะนำตัวเองยังยากเลยครับ 지지난달에 여기 태국에 계신 김보영 스타마스터께서 전화가 왔습니다. เมื่อเดือนที่แล้วนะครับสตาร์มาสเตอร์คิมโบยองที่อยู่เมืองไทยนะครับได้ติดต่อโทรศัพท์มาหาผมครับ 내가 5월달에 로얄 마스터가 되면 태국을 방문해 주겠냐고. ก็เขาเคยถามผมนะครับว่าถ้าเกิดว่าดิฉันเป็นรอยัลมาสเตอร์ได้คุณจะมาเมืองไทยหรือเปล่า 그래서 오케이. ผมก็เลยโอเคครับ 그랬더니 진짜 로얄 마스터가 됐어요. แต่เขาก็ได้เป็นรอยัลมาสเตอร์จริงๆครับ 그래서 제가 코로나로 인해서 2년 반 동안 해외를 한 번도 못 나가다가 첫 방문지로 태국이 결정된 겁니다. ตลอด2 ปีที่ผ่านมาที่มีโควิดนะครับผมไม่ได้ออกไปเมืองนอกเลยนะครับและประเทศแรกที่ผมมาก็คือประเทศไทยนี่แหละครับ 근데 태국 공항에 내리는데 그 공기가 너무 좋은 거예요. ครับพอมาถึงสนามบินเมืองไทยนะครับรู้สึกว่าชอบอากาศของประเทศไทยมากเลยครับ 오늘 이 자리에서 또 약속 드릴 것은 방금 전에 스피치하신 우리 사토롱 스타마스터께서 로얄 마스터가 되면 또 방문할 겁니다. นะครับวันนี้ที่เมื่อกี้นะครับก็มีคุณจตุรงค์สตาร์มาสเตอร์ได้มาพูดไว้นะครับ 또 우리 사이폰 스타마스터 또 로얄 마스터 되면 또 방문할 거예요. นะครับถ้าคุณจตุรงค์เป็นสตาร์มาสเตอร์พอขึ้นเป็นรอยัลผมก็จะมาแล้วคุณสายฝนสตาร์มาสเตอร์ถ้าขึ้นเป็นรอยัลผมก็จะมาอี 또 กครับ V 스타마스터 로얄 마스터가 되면 또 방문할 것을 오늘 약속을 드리겠습니다. แล้วก็ถ้าคุณปุ้ยเองปุ้ยสตาร์มาสเตอร์นะครับถ้าคุณปุ้ยสตาร์มาสเตอร์เป็นรอยัลผมก็จะมาอีกอันนี้ผมสัญญาครับ 뭐 여기 계신 모든 분들이 성공하는 그날까지 여러분을 계속 후원할 것을 또 한번 약속을 드립니다. นะครับผมก็จะสัญญาเลยนะครับผมจะสปอนเซอร์ทุกท่านจนกว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จครับ 오늘 많은 그 본사 소식도 있고 많은 아까 내용이 있었는데 중요한 것은 드디어 2021년에 한국 매출이 1조고 해외 매출이 1조 2천억이 되면서 글로벌 매출이 한국 매출을 앞섰다는 거예요. สิ่งสำคัญในปี 2021 นะครับก็คือเรื่องของยอดขายครับเกาหลีเนี่ยมียอดขาย 30,000 ล้านนะครับแต่ว่าของ global หรือของต่างประเทศเนี่ยมีถึง 36,000 ล้านครับซึ่งแปลว่ายอดขายของต่างประเทศเยอะกว่าของเกาหลีครับ 애터미가 진정한 글로벌 네트워크에 성공한 기업이 됐다라는 증거가 됐다는 거예요. นี่แปลว่าอะไรครับนี่เป็นหลักฐานที่สำคัญในการที่จะบอกว่า Atomy ของเรานะครับเป็น network ที่เป็น global ที่ประสบความสำเร็จครับ 우리 애터미가 글로벌 톱 10에 들어간 것은 이제 시작일 뿐입니다. นะครับในการที่ Atomy ของเราจะเป็นประสบความสำเร็จได้นะครับมันขึ้นอยู่กับตรงเวลาครับ 왜냐하면 우리 회사가 이제 23개 법인이 오픈을 했는데 매년 한 5개국 정도 오픈해서 앞으로 10년 후면은 약 78개국 정도의 오픈을 하게 됩니다. นะครับของเราจนถึงตอนนี้นะครับได้เปิดสาขาต่างประเทศมาประมาณ 23 สาขาแล้วนะครับแล้วก็มีแผนที่จะเปิดอีก 5 สาขานะครับและถ้าเกิดผ่านไปอีก 10 ปีเนี่ยคิดว่า Atomy ของเราจะเปิดได้ประมาณ 78 สาขาทั่วโลกครับ 그때가 되면 애터미는 글로벌 톱 10이 아니라 넘버 1이 돼 있을 거예요. นะครับของเรานะครับถ้าเป็นถึงตอนนั้น Atomy ของเราจะไม่ได้เป็น global top 10 แต่จะเป็น global number 1 ครับ 그리고 여러분은 세계 최고의 회사를 일을 하고 있다는 자부심을 갖게 되는 겁니다. นั่นคือครับแปลว่าทุกคนนะครับจะได้มีความภาคภูมิใจว่าเราได้ทำงานอยู่ในบริษัทที่ดีที่สุดของโลกครับ 그리고 애터미 본사는 모든 해외 기업으로 해외를 중점으로 해외를 더 지원하고 해외 사업을 더 후원하게 되는 거예요. นะครับแล้วก็สำนักงานใหญ่ของ Atomy ที่เกาหลีเองนะครับเขาก็จะสปอนเซอร์นะครับแล้วก็สนับสนุนสาขาต่างประเทศมากขึ้นครับ 제가 제
오늘 처음 오신 분을 위해서 제 소개를 잠깐 드리고 강의를 시작하겠습니다. วันนี้นะครับก็ผมรู้สึกว่ามีคนใหม่มาเยอะใช่ไหมผมก็เลยจะขอแนะนำตัวเองคร่าวๆก่อนให้คนใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มบรรยายครับ 저는 약 30년 전에 미국에 계신 누님께서 한국에 아메이가 시작하니까 아메이다 내 인생을 걸어라라는 편지와 카탈로그를 보냈습니다. นะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับหลายสิบปีก่อนตอนนั้นพี่สาวของผมที่อยู่อเมริกานะครับตอนนั้นเป็นช่วงที่แอมเวย์เนี่ยอยู่ที่ประเทศเริ่มที่ประเทศเกาหลีพอดีพี่สาวนะครับส่งจดหมายมาบอกว่าจงทุ่มชีวิตของเธอให้กับบริษัทแอมนี้ครับ 아메이는 세계 최초로 네트워크 마케팅을 시작한 아주 훌륭한 회사고 좋은 회사지만 제가 9년간을 했지만 성공하지 못했어요. นะครับของแอมเวย์เองนะครับก็เป็นบริษัทเน็ตเวิร์กระดับโลกนะครับที่ถือว่าเป็นบริษัทที่ดีนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่ดีตรงนี้แต่ว่าผมก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จกับมันได้ครับ 애터미리에 가면 세일즈 마스터 정도 되는 그룹을 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6라인은 무조건 해야 되고 7라인을 해야 뎁스 보너스를 타고 9, 12를 계속 펼쳐나가는 라인이라 보통 사람인 저는 성공할 수가 없더라고요. แผนการตลาดของเขานะครับจะต้องเหมือนกันถ้าเป็นของเราคือเหมือนเซลล์มาสเตอร์จะต้องมี1 2 3 4 5 6 สายแล้วก็ต้องมีสายที่จะต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ซึ่งคนธรรมดาอย่างผมเนี่ยไม่สามารถทำได้ครับ 그래서 아메이를 벤칭한 마킹한 한국 기업이 새로 생겼는데 7라인만 하면 되더라고요. นะครับทีนี้ก็มีบริษัทของเกาหลีอันนั้นนะครับที่เขาไปเบนช์มาร์กิ้งคือทำคล้ายๆของแอมเวย์มานะครับทำแค่7สายก็พอครับ 또 그 회사 일을 6년간 했는데 3년 정도에서 어느 정도 성공을 했지만 그 회사가 계속 물건값을 올리고 또 월간 유지를 만드는 바람에 결국은 실패하고 말았어요. ผมทำที่บริษัทนั้นประมาณ6ปีนะครับแต่ประมาณช่วงปีที่3เนี่ยผมก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ตอนนั้นเขาก็เริ่มขึ้นราคาสินค้านะครับรวมไปถึงเริ่มมีค่ารักษายอดรายเดือนขึ้นมาครับ 그때 운명적으로 바이너리 마케팅, 두 줄 마케팅이 저에게 연결이 됐습니다. นะครับซึ่งตรงนั้นผมเริ่มสนใจให้ความสนใจกับไบนารีหรือเป็นระบบ2สายครับ 처음에 7줄, 12줄 그 라인을 많이 만든 일을 15년간 하다 보니까 두 줄만 해도 월 1억을 본다는 말이 믿어지지 않더라고요. นะครับคนที่ตลอด15ปีที่ผมเคยทำมานะครับต้องทำ7สายงาน12สายงานนะครับพอบอกว่าให้มาทำที่แบบให้มาทำแค่2สายงานแล้วสามารถจะหาเงินได้3ล้านบาทเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับ 결국 1년이 지나서 알아들었어요. นะครับใช้เวลาประมาณ2ปีนะครับถึงกว่าจะฟังรู้เรื่อง 야, 이제 진짜가 나타났구나. โอ้นี่ของจริงมันมาแล้ว 두 줄이야 못할까? แค่ทำแค่2สายเอง 그리고 그 회사를 옮겼습니다. แล้วผมก็เลยย้ายบริษัทครับ 하지만 그 200만 원이라는 그 가입비를 받는다는 게 진짜 어렵더라고요. นะครับแต่บริษัทนั้นนะครับเขารับสมัครนะครับค่าแรกเข้าเนี่ยประมาณ 60,000 บาทครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากครับ 또 매달 20만 원 이상의 물건을 산다는 게 너무나 부담이 돼서 두 그거는- 줄도 어렵더라고요. และนอกจากนั้นนะครับยังต้องมีค่ารักษายอดรายเดือนประมาณเดือนละ 6,000 บาท ซึ่งตรงนี้ก็ยากเหมือนกันครับทำให้ผมรู้สึกว่า2สายก็ยากเหมือนกันครับ 그래 그 다음에 시너지 유산화까지 17년 반을 했지만 결국은 실패했어요. นะครับก็รวมแล้วนะครับผมทำประมาณ17ปีกว่านะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็ล้มเหลวครับ 나 같은 사람은 네트워크 마케팅에서 성공할 수 없다라는 결론을 내리고 포기했습니다. ผมก็เลยนะครับสรุปกับตัวเองว่า Network Marketing ยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็เลิกล้มมันครับ 다시는 네트워크 마케팅을 안 하리라 ต่อไปจะไม่ทำNetwork อีกแล้ว 맹세를 하고 한국나락이라는 쌀 도전기 회사에 취업을 했는데 그 회사에 지난 12월에 임페리 대신 박동철 상무로부터 애터미를 전달받았어요. นะครับหลังจากนั้นพอผมเลิกนะครับผมสาบานกับตัวเองว่าจะเลิกแล้วก็ผมก็ได้ไปทำงานบริษัทหนึ่งนะครับซึ่งกรรมการผู้จัดการตรงนั้นนะครับชื่อผักตงชอยซึ่งเป็นคนที่ขึ้น Imperial Master เมื่อปีที่แล้วนะครับก็ได้เจอกับผมครับ 그분이 저에게 컴퓨터를 틀면서 애터미 사업 설명하는 거 할 때 제가 컴퓨터를 딱 껐어요. เขาเปิดคอมพิวเตอร์นะครับขึ้นมาเพื่อจะบรรยายบริษัทให้กับผมนะครับผมเห็นปุ๊บผมรีบปิดคอมพิวเตอร์ครับ 나 이제 그런 거 안 해! ตอนนี้ผมไม่ทำแล้วครับ 하고 나오려고 하는데 그 눈빛이 날 자를 것 같더라고. ตอนหน้าขาจะปุ๊บแล้วก็จะเดินออกเลยครับแต่เห็นสายตาเขาแล้วสงสัยไล่ออกแน่ครับ 그래서 화장품 한 박스를 들고 나왔어요. ก็เลยหยิบเครื่องสำอางมากล่องหนึ่งครับ 그런데 그 화장품을 써본 우리 딸이 아빠가 17년간 한 일 중에 이번이 제일 잘한 일이야. 내가 도와줄게 해봐. นะครับแต่พอเสร็จปุ๊บ
ลูกสาวผมที่ลองใช้เครื่องสำอางตรงนั้นนะครับลูกสาวมาบอกเลยพ่อนี่เป็นเรื่องที่พ่อทำดีที่สุดในรอบ17 ปีที่ผ่านมาทำเลย 학교에 가면 친구들이 너 뭐 발랐는데 얼굴 그렇게 이뻐졌냐 เพื่อนจะถามตลอดว่าทำไมเธอทำอะไรมาทำไมถึงสวยขึ้นอย่างนี้ 하면서 3개를 주문받아 온 거예요. ก็เลยได้รับออเดอร์มา3 อันครับ 그래 제가 야단을 쳤어요. ผมก็เลยบุดุเข้าไปครับ 아빠가 너한테 원하는 거는 장학금을 타는 거지 이런 거 주문받아 오는 게 아니야. สิ่งที่พ่อต้องการจากเธอคือให้เธอเอาได้เงินทุนการศึกษามา ไม่ได้ให้ไปรับออเดอร์มาแบบนี้ 내가 5번을 실패하다 보니까 애터미를 또 시작한지 알고 นะครับผมเนื่องจากผมล้มเหลวมา5 ครั้งแล้วผมก็ไม่ได้อยากจะเริ่มกับโทมี่ครับ 무조건 물건을 갖다 달래는 거예요. นะครับแต่ว่าของก็มาครับ 자기 친구들한테 자기를 왜 실없는 사람 만드냐고. นะครับตรงนี้เนี่ยลูกสาวเนี่ยก็มาถามตรงนี้ครับ 그래서 딱 3개만 갖다 주고 다시는 주문 안 받는 조건으로 주문하는 과정에서 애터미를 알아버렸어. นะครับตอนนั้นผมตั้งใจว่าจะรับออเดอร์มา3 ชิ้นแล้วก็จะไม่ยุ่งกับมันอีกนะครับแต่ผมก็ได้ทำความรู้จักกับโทมี่ในกระบวนการตอนสั่งสินค้าตรงนั้นครับ 팍 듣는 순간 진짜 충격을 받았는데 머리는 하지 마. 너 17년간 해가지고 집 없애고 신용불량자 됐잖아. 가슴은 알아봐 하는 거야. 하지마 알아봐 하지마 알아봐 알아봐가 이겼어. นะครับตอนนั้นนะครับสมองของผมนะครับบอกไปเลยบอกว่าอย่าไปเลยตลอด17 ปีที่ผ่านมาจนต้องขายบ้านกลายเป็นคนติดแบล็คลิสต์ทางการเงินแล้วนะแต่ในใจเนี่ยยังบอกว่าทำความรู้จักสิทำความรู้จักกับมันสิแต่หัวเนี่ยบอกอย่าทำความรู้จักกับมันสิแต่ในที่สุดแล้วคนที่ชนะก็คือทำความรู้จักกับมันครับ 그래서 여러분처럼 이 석세스 세미나 오게 된 거예요. ก็เลยได้มาร่วมงาน Success Academy เหมือนกับทุกคนอย่างนี้ครับ 석세스 세미나에서 우리 박한길 회장님 강의를 듣는데 너무 말을 잘하는 거예요. พอได้ฟังบรรยายของท่านประธานปาร์คฮันกิลนะครับท่านพูดเก่งมากครับ 믿을 수가 없더라고요. เชื่อไม่ได้ครับ 와, 저 사람도 앞으로 내가 전에 했던 H사처럼 어느 정도 회사 매출이 올라가면 물건값을 올리지 않을까. คนแบบนี้นะเดี๋ยวก็เหมือนบริษัทเทสที่ฉันเคยทำนั่นแหละเดี๋ยวพอยอดขายเติบโตขึ้นนิดหน่อยเดี๋ยวขึ้นราคาของแน่ 또 그 회사처럼 가입비를 만들고 월간 유지를 만들지 않을까라는 의심이 드는데 그 답을 찾을 수가 없는 거예요. 그 사람을 어떻게 알아요? นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับผมยังสงสัยนะครับผมมีความสงสัยว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะสร้างค่าแรกเข้าสร้างค่ารักษายอดรายเดือนหรือเปล่า 그 첫날도 집에 가겠다고 그랬는데 나를 데리고 간 사람이 안 태워다 줘서 못 갔어요. ตอนแรกนะครับพอผมฟังแล้วผมกะจะกลับบ้านนะครับแต่คนที่พาผมไปไม่พาผมไปด้วยก็เลยไม่ได้ไปครับ 근데 첫날은 뭐 유통의 허브, 경영 목표, 균형 잡힌 삶 같은 경영자 입장의 강의를 계속 하시더라고. นะครับในวันแรกนะครับท่านก็บรรยายนะครับเกี่ยวกับเรื่องศูนย์กลางการกระจายสินค้านะครับแล้วก็ชีวิตที่มีสมดุลต่างๆ บรรยายในเรื่องมุมมองของผู้บริหารครับ 아, 진짜 말 잘하는 사기꾼이 나타났구나. ผมก็เลยรู้สึกว่านี่คนหลอกลวงที่พูดจาเป็นนะเนี่ย 근데 그 다음 날 첫 시간에 성공의 8단계 강의를 하는데 와, 진짜 깜짝 놀랐어요. นะครับแล้วพออีกวันหนึ่งนะครับคาบแรกเลยท่านก็บรรยาย8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จผมฟังแล้วผมตกใจครับ 나도 17년간 강의라면 꽤 했던 사람인데 나보다 더 잘하는 거야. เพราะอะไรครับเพราะผมตลอด17 ปีผมว่าผมก็บรรยายดีแล้วแต่เขาบรรยายดีกว่าผมอีกครับ 그 강의 속에요 다단계 경험이 확 들어있더라고. นะครับในการบรรยายตรงนั้นเนี่ยผมสัมผัสได้เลยว่าประสบการณ์ในการทำขายตรงของเขามันอยู่ในนั้นครับ 그래 확신이 생겼어. 야, 진짜 저 다단계 사기꾼이구나. 근데 뭘 했던 분인지 궁금한 거예요. นะครับตอนนั้นผมก็มั่นใจเลยครับนี่เป็นพวกหลอกลวงต้มตุ๋นที่เคยทำขายตรงมาก่อน แต่ทีนี้ก็ยังสงสัยเพิ่มครับ 그럼 알아보면 되잖아. พอถ้าตรงนี้เราก็สงสัยเราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มได้ใช่ไหมครับ 그분이 했던 사람들한테 알아보면 그분을 알 수 있어가지고 강의 끝나자마자 갔어요. 회장님한테 뭐 해봤어요? 하고 물어봤어. ก็ทีนี้พอผมรู้สึกว่าถ้าไปถามก็น่าจะได้คำตอบผมก็เลยเดินไปถามเลยครับคุณเคยทำอะไรมาก่อนล่ะครับ 그랬더니 그분이 뭘 했는데 결국 지금은 50만 원짜리 월세방에 사는 신용불량 잡리 다
그러는 ประ 거예요. ธานก็เลยบอกนะครับผมเคยทำนู่นนี่มาเสร็จปุ๊บแล้วก็จบท้ายว่า แต่ตอนนี้เป็นคนติดแบ็คลิสต์ทางการเงินอยู่บ้านเช่าเดือนละ15,000ครับ 거기서 팍 감동이 오는 거예요. ผมก็รู้สึกแบบอย่างนี้เลยครับ 야, 이분은 절대로 물건값 올리지 않겠구나. ผมก็รู้สึกว่าคนนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ขึ้นราคาสินค้าแน่ 이분은 절대로 가입비를 만들거나 월간 유지를 만들지 않겠구나 하는 확신을 내어둔 거예요. ๆนะครับผมก็มั่นใจนะครับว่าคนนี้เนี่ยยังไงก็จะไม่สร้างค่าแรกเข้าไม่สร้างค่ารักษายอดรายเดือนแน่ 전 세계 네트워크 마케팅이 현재는 63년 됐지만 그 많은 역사 속에 오늘까지도 가입비 월간 유지 없는 회사는 없어요. ๆนะครับตลอด 63 ปีของประวัติศาสตร์ Network Marketing นะครับไม่มีบริษัทขายตรงอยู่มากมายนะครับแต่ไม่มีบริษัทไหนนะครับที่ไม่มีบริษัทที่ไม่มีค่าแรกเข้าแล้วก็ค่ารักษายอดรายเดือนครับ 제가 시작했을 때도 우리 회사는 카탈로그 홈페이지 없었습니다. ตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจอะทูมี่นะครับของเราไม่มีแคตตาล็อกไม่มีเว็บไซต์ครับ 본사를 가보니까 간판도 없고 썬팅도 없어요. พอไปที่สำนักงานใหญ่นะครับที่ออฟฟิศเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งป้ายบริษัทครับ 진짜 A4 용지로 애터미 본사 탁 써붙였더라고. เขามีกระดาษ A4 เขียนเอาไว้ครับสำนักงานใหญ่อะทูมี่แปะเอาไว้แค่นั้นเองครับ 진짜 가슴이 무너지더라고. เห็นปุ๊บโอ้ยใจสลายครับ 근데 왜 그랬는가 하는 거죠. นะครับ 많은 분들은 회장님이 신용불량자라서 간판도 못 달았다라고 잘못 알고 있어요. นะครับแต่บางคนนะครับเขาคิดว่าพอท่านประธานเนี่ยเป็นคนที่ติดแบ็คลิสต์ทางการเงินเขาเลยไม่มีเงินไปทำป้ายบริษัทครับ 그게 아니라 가입비가 없었기 때문에 매출이 없었던 거예요. นะครับแต่มันไม่ใช่ครับมันเพราะอะไรครับเพราะเราไม่มีค่าแรกเข้าเขาจึงไม่มียอดขายครับ 제가 회원 번호가 5016번이에요. รหัสสมาชิกของผมนะครับ5,016ครับ 회원 번호가 5016번이라고. นะครับรหัสสมาชิกของผม5,016ครับ 소비자가 5,000명이 아니라 ไม่ได้แปลว่ามีผู้บริโภค 5,000 คนนะครับ 그러니까 내가 시작했을 때 회사 매출이 있었을까요? 없어요. นะครับตอนที่ผมทำธุรกิจเนี่ยของก็มีไม่เยอะครับ 그래도 제가 3년 후에 했기 때문에 그나마 그 사무실이라도 있었던 거예요. นะครับแต่ว่าพอเปิดใหม่ผมเริ่มพอ3 ปีผมค่อยทำครับก็เลยถึงแม้ว่าได้ก็เลยได้ประมาณนี้ครับ 우리 박항일 회장님께서 15년 전에 신용불량자임에도 불구하고 가입비 월간 유지 없는 회사를 만들었다는 건 기적입니다. นะครับการที่ประธานปาร์คฮันกิวของเรานะครับเมื่อ 15 ปีที่แล้วเขาเคยเป็นผู้ติดแบ็คลิสต์ทางการเงินนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะสร้างบริษัทที่ไม่มีค่าแรกเข้าไม่มีค่ารักษายอดรายเดือน อันนี้แหละครับเป็นปาฏิหาริย์ครับ 그분이 그때 기적을 일으켰기 때문에 그 기적의 씨앗을 받아들인 제가 성공할 수 있었던 거예요. นะครับซึ่งปาฏิหาริย์ที่เขาสร้างขึ้นมาตรงนั้นนะครับผมได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งปาฏิหาริย์ตรงนั้นมาพอผมรับมาเสร็จปุ๊บผมรู้สึกว่าผมน่าจะประสบความสำเร็จได้ครับ 그 기적의 씨앗이 지금 23개국에 나가 있고 앞으로도 50개국에 더 나갈 겁니다. ซึ่งเมล็ดพันธุ์แห่งความปาฏิหาริย์ตรงนั้นนะครับตอนนี้ได้กระจายไปถึง 23 ประเทศทั่วโลกแล้ว และต่อไปก็จะขยายเป็น 50 กว่าประเทศทั่วโลกครับ 오늘 이 자리에 처음 오신 분도 그 기적의 씨앗을 받아들여서 앞으로 월 5천만 원 1억을 버는 성공자가 되시길 바랍니다. นะครับสำหรับท่านที่มาวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้รับพลังแห่งเมล็ดพันธุ์แห่งปาฏิหาริย์ตรงนั้นนะครับแล้วก็เป็นผู้ประสบความสำเร็จสามารถมีรายได้เดือนละ1.5 ถึง 3 ล้านบาททุกคนนะครับ 저는 힘들 때마다 항상 박한길 회장님을 생각해요. เวลาที่ผมลำบากนะครับผมจะนึกถึงประธานปาร์คฮันกิวเสมอครับ 그분이 첫 간판을 다는데 5년이 걸렸어요. เขานะครับเวลาที่กว่าเขาจะแปะป้ายบริษัทได้ใช้เวลาตั้ง 5 ปีครับ 물론 그 첫 간판단 사무실 입주할 때 제가 있었죠. นะครับซึ่งตอนที่แปะป้ายตรงนั้นผมก็อยู่ด้วยครับ CEO가 가입비 월간 유지 없는 걸 지켜내기 위해서 5년간을 힘든 과정을 거쳤기 때문에 우리 여러분 사업자도 적어도 5년간은 힘들다 어렵단 말을 절대 하시면 안 돼요. นะครับขนาด CEO ของบริษัทเองนะครับเขาใช้เวลาตั้ง 5 ปีนะครับในการกว่าที่เขาจะแปะป้ายบริษัทได้เขาต้องทนลำบากมามากมายเพราะฉะนั้นพวกเราเองก็เหมือนกันครับเราก็ต้องทนไปคือถึงแม้ 5 ปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานแต่เราก็ต้องอดทนและไม่ควรบ่นว่าลำบากครับ 몇 년 전에 첫 오토 판매사 이상 세미나가 한국에서 열렸어요. นะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับมีสัมมนาสำหรับคนที่เป็นออโต้เซลล์มาสเตอร์ขึ้นไปเป็นครั้งแรกที่เกาหลีครับ 그때 회장님께서 애터미 사업이 힘들다 어렵다라고 하는 사람이 있으면
입을 확 찢어버려라. ตอนนั้น 그렇게 ท่านประธานบอกไว้เลยนะครับบอกว่าถ้าใครทำอะโทมี่แล้วบอกยากลำบากจะฉีกปากให้แหกเลยครับ 오! 왜냐하면 본인이 진짜 카탈로그 없이 홈페이지 없이 그 5년간을 이겨냈는데 왜 애터미가 힘들다고 하냐 이거죠. นะครับเพราะอะไรครับเพราะท่านประธานเองนะครับแบบว่าทนความยากลำบากนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไม่มีแคตตาล็อกไม่มีเว็บไซต์อะไรต่างๆแต่ท่านก็ยังผ่านมาได้ครับ 그러니까 제가 많은 리더들을 상담하고 또 태국 와서도 몇 번 상담을 했는데 우리 사업자들이 아직 첫 단추를 잘 못 깨고 있더라 하는 거예요. นะครับที่ผ่านมานะครับผมได้ให้คำปรึกษากับลีดเดอร์มากมายนะครับรวมถึงประเทศไทย ผมก็ได้คำปรึกษากับลีดเดอร์ไปบ้างแล้ว ผมรู้สึกว่านักธุรกิจของเราเนี่ยยังติดกระดุมเม็ดแรกได้ไม่ดีครับ 시작이 잘 돼야 모든 게 올바른 방향으로 효율적으로 갈 거잖아요. นะครับเริ่มต้นมันต้องเริ่มได้ดีครับหลังจากนั้นมันจะไปในทิศทางที่ถูกต้องของมันเองครับ 오늘은 제 주어진 시간 안에 그걸 좀 정리해서 알려드릴 거예요. นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะใช้เวลาที่ผมมีเนี่ยในการที่จะสรุปตรงนี้ให้ทุกท่านได้ฟังครับ 많은 분들이 저에게 어떻게 하면 컨택이 됩니까? หลายคนนะครับมาถามผมว่าทำยังไงเราถึงจะไปคอนแทคไปติดต่อคนอื่นได้ง่ายๆครับ 어떻게 해야 빨리 성공합니까? ทำยังไงเราถึงจะประสบความสำเร็จได้เร็วครับ How 어떻게만 자꾸 물어봐요. เขาถาม how ถามยังไงครับ 근데 그렇지 않거든요. 이 사람은 why. แต่ธุรกิจนี้ไม่ใช่ครับธุรกิจนี้ต้อง why ทำไม Y가 세 개가 있어요. ซึ่ง why ตรงนี้นะครับทำไมตรงนี้มี3อันครับ 그 세 개 Y만 내가 알아들으면 앞으로 사업하는데 큰 그 문제는 없을 거라고 생각합니다. ซึ่งผมคิดว่านะครับถ้าทุกคนนะครับเข้าใจ why 3อย่างตรงนี้อย่างแท้จริงนะครับในการทำธุรกิจต่อไปมันจะเกิดประโยชน์ครับ 그리고 그거를 꼭 파트너에게 알려주셔야 돼요. และเราก็ต้องเอาตรงนี้ไปเล่าให้พาร์ทเนอร์เราฟังครับ 시작할 때. เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ 자, 첫 번째는 อันดับแรกนะครับ 왜 해야 하는가 하는 거예요. ก็คือทำไมต้องทำครับ 여러분 애템을 왜 하세요? ทุกคนทำไมถึงทำอะโทมี่ครับผู้ชายที่โกชิปตัวหนึ่ง 돈 벌라고. อยากหาเงิน 그죠? ใช่ไหมครับ 돈 벌어서 뭐 할 건데요? แล้วหาเงินแล้วจะทำอะไรต่อครับชายุโรนทำเลย 자유로운 삶. 애터미로 얘기하면 균형 잡힌 삶이죠. ของอะโทมี่คือชีวิตที่มีสมดุลใช่ไหมครับ 그것을 우리는 나의 인생 시나리오라고 하지요. และของเราเองก็มีที่ว่าไลฟ์ซีนาริโอของฉันใช่ไหมครับ 전 세계 어느 석세스 세미나에 가든 우리 회장님의 나의 인생 시나리오 강의가 계속 ของอะ 나오고 โทมี่ของเรา 있습니다. นะครับไม่ว่าจะไปอะโทมี่งานสัมมนาที่ไหนทั่วโลกของอะโทมี่นะครับไปถึงยังไงก็จะได้ฟังบรรยายของท่านประธานพระฮันกิวเรื่องของไลฟ์ซีนาริโอของฉันครับ 저는 지금 15년째 듣지만 들을 때마다 가슴이 쿵쿵쿵쿵 뛰어요. ผมเองนะครับผมฟังเนี่ยประมาณปีที่15แล้วนะครับแต่ฟังทีไรผมยังรู้สึกใจสั่นอยู่ครับ 왜 해야 되느냐? 그게 우리가 일의 시작이고 성공의 8단계, 1단계 시작이 뭐예요? 꿈이죠, 꿈, 드림. นะครับนี่มาเป็นแค่ขั้นตอนเริ่มแรกครับมันจะมีขั้นตอนที่2ของ8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จก็คือการมีความฝันครับ 그럼 꿈은 아무리 꾼다고 성공하는 게 아니죠. ไม่ใช่ว่าเรามีความฝันแบบไหนแล้วจะประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ 꿈에다 무엇을 정해야 목표가 되나요? เราต้องเอาอะไรไปกำหนดในความฝันครับมันถึงจะกลายเป็นเป้าหมายได้ครับ 시간을 정하는 거죠. 시간. กำหนดเวลาครับ 오케이? 자, 나 세세미가 되고 싶어. นะครับถ้าเกิดสมมติเราอยากเป็นคนรวย 그건 꿈이죠. อันนี้คือความฝันใช่ไหมครับ 이달 말까지. ขอโทษครับถ้าจะขึ้นตำแหน่งตรงนี้คือหมายถึงว่า 그래야 จะอยู่ภายในสิ้นเดือน 목표가 되는 거예요. อันนี้ถึงจะเป็นเป้าหมายครับ 세일즈 마스터가 되고 싶어. อยากเป็นเซลล์มาสเตอร์ 언제까지? จะเป็นภายในเมื่อไหร่ 우리 김보영 스타 마스터가 올 말에 로얄 마스터 가겠다고 하니까 이루어지는 거예요. นะครับอย่างคิมโบยองสตาร์มาสเตอร์นะครับเขาเคยบอกว่าเขาจะเป็นรอยัลมาสเตอร์ให้ได้ภายในปีนี้เขาถึงทำได้ไงครับ 자, 그러면 내가 누구를 컨택을 하고 싶어요. ทีนี้เราจะอยากติดคอนแทคไปติดต่อใครครับ 내 명단에 있는 사람한테 정보를 주고 그분을 사업을 시키고 싶을 때 어떻게 해야 됩니까? ถ้าเกิดเราจะติดต่อคนที่อยู่ในรายชื่อของเรานะครับและอยากจะแนะนำและให้เขาทำธุรกิจเราต้องทำยังไงครับ 어떻게 너 애터미 알아? ทำยังไงครับรู้จักกับโทมี่ไหม 그럼 되나요? ทำงี้ได้ไหมครับ 그게 아니라 ไม่ใช่ครับ 그분의 꿈이 뭔가를
물어보는 거예요. 퀘스천. เราต้อง 물어보는 ถามครับ 겁니다. แล้วมี question ถามเขาว่าความฝันของคุณคืออะไร 근데 다 꿈을 잊어버렸잖아요. แต่ว่าเขาก็สูญเสียความฝันไปแล้วครับลืมความฝันไปแล้ว 포기하고 살잖아. เขาบอกว่ายอมแพ้ความฝันไปแล้ว 그러니까 우리 그 꿈을 깨워줘야 돼요. เราต้องปลุกความฝันให้ตื่นขึ้นมาครับ 그걸 우리가 드림 터치라고 그래요. เขาเรียกว่า dream touch ครับ 그리고 그 다음에 드림 빌딩, 꿈을 키워주는 거예요. นะครับแล้วก็จะมีการเลี้ยงความฝันตรงนั้นขึ้นมาครับ 그 사람을 어떻게 하면 사업을 시키는 게 아니라 왜 그 사람이 해야 되는가에다가 포커스를 맞춰야 된다 그 얘기죠. นะครับเราไม่ใช่เราคิดอย่างเดียวว่าเขาต้องทำธุรกิจนะครับแต่เราต้องคิดตรงว่าทำไมเขาถึงต้องทำธุรกิจครับ 그렇지만 우리 그 나의 인생 시나리오 그대로 물어보면 돼요. 너 무슨 차 타고 싶냐? เราก็ถามเขาตามไลฟ์ซีนาริโอที่มีนะครับเธออยากขับรถแบบไหน 너 무슨 집에 살고 싶어? อยากอยู่บ้านแบบไหน 너 자녀들 유학 보내고 싶지 않니? ไม่อยากส่งลูกไปเรียนเมืองนอกเหรอ 너 부모님한테 용돈을 얼마나 드리고 사니? เธอให้พ่อแม่ที่ปลดเกษียณเธอเท่าไหร่ 너 배우고 싶은 게 뭐야? เธออยากมีอะไรที่อยากเรียนหรือเปล่า 너 세계로 우리 여행 다니고 싶지 않냐? เธอไม่อยากไปเที่ยวรอบโลกเหรอ 그런 등등의 질문을 계속 하는 거예요. ก็คือถามตามแบบนี้ครับ 그럼 그 사람 답하는 걸 살짝 적어요. แล้วเราก็จะเขียนสิ่งที่เขาตอบมาครับ 그러면 그것이 이미 그 사람의 인생 시나리오를 내가 만드는 거죠. 내가. นั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่า เดี๋ยว เราเนี่ยครับเป็นคนสร้างไลฟ์ซีนาริโอของคนนั้นแล้วครับ 자, 네 그 꿈을 다 이룰 수 있는 일이 있는데 너 한번 해볼래? มันมีงานอันนึงที่ทำให้เธอมีความฝันตรงนี้ได้เป็นจริงทั้งหมดลองทำดูไหมล่ะ 그게 우리 일의 시작이라는 거예요. อันนี้ก็คือการเริ่มต้นของเราครับ 그게 첫 단추라고. อันนี้ถือว่าเป็นกระดุมเม็ดแรกครับ 이해하셨어요? เข้าใจไหมครับ 그걸 자꾸 하셔야 돼. ต้องทำอย่างนี้เลยบ่อยๆครับ 연습을 하는 거예요. เป็นการฝึกซ้อม 그런데 그 꿈을 찾은 다음에 얘기를 하면 오픈 마인드가 돼요. นะครับถ้าเกิดว่ารายการที่เราจะหาความฝันแล้วเรามาพูดเนี่ยเราต้องเป็นโอเพนมาคือใจต้องเปิดครับ 우리가 나의 인생 시나리오는 내가 그 꿈을 이루지 못하고 죽으면 한이 될 일들을 적는 거잖아요. ครับเพราะในไลฟ์ซีนาริโอตรงนี้ใช่ไหมเรามีความฝันที่เราอยากทำแต่ทำไม่ได้แล้วเราเลยเอามาเขียนไงครับ 누군가에게 거절을 받고 상처받았을 때 그 상처를 치료하는 방법은 나의 인생 시나리오를 읽는 거예요, 사실은. นะครับในการที่เวลาเราโดนปฏิเสธนะครับเราเสียใจตรงนี้วิธีในการเอาชนะความเสียใจตรงนั้นก็คือการไปอ่านไลฟ์ซีนาริโอครับ 진짜 포기하고 싶지만 진짜 우리 자녀, 부모, 또 나의 꿈 그거를 때문에 절대로 포기할 수 없는 거거든요. เวลาที่เราอยากจะยอมแพ้นะครับเวลานั้นเราก็อ่านปุ๊บเราก็จะนึกถึงลูกถึงพ่อแม่ถึงความฝันของเราทำให้เราจะไม่ยอมแพ้ครับ 아, 파트너가 지쳐 쓰러졌을 때 어떻게 하면 팍 일으켜요? เวลาที่พาร์ทเนอร์เราดูหมดแรงเราจะทำยังไงถึงจะยกเขาขึ้นมาได้ครับ 가장 좋은 방법은 그분의 인생 시나리오를 읽어주는 거예요. นะครับวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการอ่านไลฟ์ซีนาริโอของเขาให้เขาฟังครับ 그러면 거의 대부분이 울어요. แล้วส่วนมากเขาจะร้องไห้ครับ 그리고 또 한 번 힘을 낸다고요. นะครับแล้วก็แบบ 아셨죠? เข้าใจไหมครับ 자, 또 우리가 물건을 전달하고 싶을 때 에이코아에서 소비자 전달이 있죠. นะครับในเอ็กคอร์นะครับตอนที่เราอยากจะแบบแนะนำผลิตภัณฑ์มันมีการที่เอาผลิตภัณฑ์ไปให้ใช่ไหมครับเอ็กคอร์ 제품을 전달할 때도 어떻게 하면 이 해모임을 팔까 앱솔루트 6 시스템을 팔까가 아니라 그 사람이 왜 필요한가를 여러분은 물어봐야 되는 거예요. นะครับไม่ใช่แค่คิดตอนที่เราเอาผลิตภัณฑ์ไปให้เขานะครับไม่ใช่แค่คิดว่าเอ๊ะเราจะขายเฮโมฮิมนะจะขายแอบสูตยังไงไม่ใช่แบบนั้นครับแต่เราต้องคิดว่าทำไมเขาถึงจำเป็นต้องใช้สิ่งนี้ 전 세계 최고의 세일즈맨이라고 알려 있는 지그 지글러가 온셀링이라는 책에서 นะครับในหนังสือ On Selling นะครับซึ่งเป็นหนังสือของนักเขียนท่านหนึ่งนะครับที่เป็นเซลแมนที่ดังระดับโลกนะครับ 어떻게 팔까를 고민하는 사람은 왜 필요한가를 생각하는 사람의 평생 종노릇하다 끝난다. นะครับเขาก็จะบอกว่าคนที่คิดว่าจะขายยังไงเนี่ยมันควรจะต้องคิดว่าทำไมเขาถึงจำเป็นต้องซื้ออันนี้ครับ 해모임을 어떻게 팔까가 아니라는 거죠. มันแปลว่าอะไรครับแปลว่าไม่ได้ว่าเราจะมาคิดว่าทำยังไงถึงจะขายเฮโมฮิมได้ 그 사람이 왜 해모임을 먹어야 되는가. เราต้องคิดว่าทำไมคนนั้นถึงต้องกินเฮโมฮิมครับ 어떻게 하면 화장품을 팔까가 아니라 그 사람이 왜 우리 앱솔루트 화장품을 쓸까를 생각해 봐야 된다. ไม่ใช่ว่าเราจะขายแอบสูตยังไงแต่เราต้องคิดว่าทำไมคนนี้ถึงจำเป็นต้องใช้แอบสูตครับ 뭐 앱솔루트 시스템을 외우고 성분을 외우고
นะครับก็อ่านส่วนประกอบของ absolute ของ six system 뭐 단기 천궁 백자각을 외우고 티임파고 뭐 면역 체계를 외우고 그게 아니라는 거예요. ไม่ต้องมาจำนู่นจำนี่ส่วนประกอบต่างๆ ไม่ต้องครับ 딱 한마디만 하면 돼. ถามแค่ประโยคเดียวก็พอครับ 너 어디 아픈 데 없니? มีอะไรที่เจ็บป่วยไหมเธอเนี่ย 너 피부 관리 잘 되니? เธอดูแลผิวเธอได้ดีไหม 끝났어. แค่นี้ก็จบครับ 그러면 그분이 고민을 얘기할 거 아니에요. แล้วเขาก็จะพูดสิ่งที่เขากังวลครับ 나 어디 아파? ฉันมีอะไรเจ็บ 그럼 뭐라 하면 돼요? แล้วเราจะตอบยังไงครับ 이 해모임이 이 건강식품이 네 고민을 해결해 줄 거야. ก็เฮโมฮิมอันนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันนี้มันจะดีต่อร่างกายของเธอ 난 피부가 악건성이야. 뭐 예민해. 뭐 하면 딱 한마디 하면 되죠. 이 앱솔루트 화장품이 네 고민을 해결해 줄 거야. ถ้าเกิดสมมติเขาบอกโอ้ผิวฉันแห้งมากนะผิวของฉันแบบว่าไม่ค่อยดีแพ้ง่ายเลยก็บอกไปอันนี้แอบสูตไปแล้วบอกอันนี้จะช่วยแก้ปัญหาของเธอได้ทุกอย่าง 뭔데? 뭐냐고. คืออะไรครับ 뭔지 고민 해결해 준다니까 뭐냐고 เขาก็ 물어볼 จะ 거 ถามว่า 아니에요. ที่แก้ปัญหาได้คืออะไรล่ะ 그때부터는 쉬워지는 거죠. พอตรงนั้นปุ๊บมันก็จะง่ายขึ้นครับ 그 잘 고민이 해결될 수 있다 보니까. ก็คือแบบว่าเราสามารถที่จะแก้ปัญหาของตรงนั้นได้ครับ 오케이? 자, 또 Y가는 และอีกอัน Y อีกอันหนึ่งครับ 자, 내가 왜 하는가? 또 내 파트너가 왜 하는가 알았어요. 그 다음은 왜 성공 못하면 기적인가를 분명히 알고 이 사업을 해야 된다. นะครับนอกจากเราจะรู้แล้วนะครับว่าทำไมเราถึงต้องทำทำไมพาร์ทเนอร์เราถึงต้องทำนะครับแต่เราต้องรู้ให้ได้นะครับว่าทำไมถ้าไม่ประสบความสำเร็จจึงเป็นปาฏิหาริย์เราค่อยทำธุรกิจครับ 난 참 많은 리더들을 하고 상담을 하는데 리더들조차도 스폰서님 내가 성공할까요? นะครับผมให้คำปรึกษาลีดเดอร์มาหลายคนนะครับแต่บางหลายลีดเดอร์ยังหลายคนยังถามผมว่าอีวิดเดอร์มาสเตอร์ผมจะประสบความสำเร็จไหมครับ 그런 질문을 들으면 내가 가슴이 답답해. เวลาได้ยินคำถามเหล่านี้นะครับใจผมอึดอัดมากเลยครับ 내가 충격을 받아요. นะครับรู้สึกแบบฟังอย่างนี้เลย 그래서 제가 첫 단추 강의를 하는 거야. ผมก็เลยถึงอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของกระดุมเม็ดแรกนี่แหละครับ 여러분 큰 조직을 갖고 싶으시죠? ทุกคนอยากมีสายงานที่ใหญ่ใช่ไหมครับ 한 달에 1억 이상 벌고 싶죠? อยากหาเงินให้ได้เดือนละ3 ล้านบาทใช่ไหมครับ 그러면 여러분 스스로 내가 1억을 번다는 확신의 크기와 깊이를 믿음을 가지셔야 되는 거예요. ดังนั้นนะครับเราต้องมีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถหาได้เดือนละ3 ล้านบาท ซึ่งตรงความมั่นใจตรงนี้นะครับมันมีขนาดของมันเราต้องมีขนาดที่ยิ่งใหญ่ครับตรงนี้ 여러분이 성공에 대한 5천만 원, 2천만 원이 아니라 1억 이상의 돈을 번다는 확신이 있어야 1억짜리 조직이 생긴다는 거예요. นะครับเราต้องมีความมั่นใจว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่แค่บอกว่าได้เดือนประมาณ1.5 ล้านได้เดือนประมาณ600,000ไม่ใช่นะครับแต่เราต้องมั่นใจว่าเราสามารถได้เดือนละ3 ล้านถ้าคิดอย่างนี้สายงานเราจะใหญ่ขึ้นได้ครับ 제가 그 코로나 기간 동안 줌 미팅을 하면서 저의 크라운 마스터, 로얄 마스터 그 줌 미팅에서 항상 한 얘기가 뭐냐면 오늘 강의하는 이 두 줄을 꼭 외워라. นะครับตลอดที่ผ่านมาตอนช่วงโควิดนะครับผมก็มีประชุมซูมนะครับกับทีมของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นความาสเตอร์หรือรอยัลมาสเตอร์นะครับซึ่งจะมีคำพูดที่ผมต้องพูดเสมอบอกว่าการประชุมเนื้อหาประชุมตรงนี้จงจำให้ได้ครับ 그리고 그 파트너에게 가르쳐 줘라. และจงเอาสิ่งนี้ไปสอนพาร์ทเนอร์ 그리고 물어봐라. แล้วก็ให้ถามครับ 왜 성공 못하면 기적이야 하고 물어보라는 거예요. ให้ถามครับว่าทำไมถ้าไม่ประสบความสำเร็จแล้วถึงเป็นปาฏิหาริย์ 그러면 90% 이상이 말을 못하더라고. 90% ตอบไม่ได้ครับ 제가 본부장, 국장 다 물어봤어요. นะครับผมเรียก Star Master Royal Master เรียกมาหมดเลยครับ 이거 대답하는 분 별로 없어요. ไม่มีคนที่ตอบได้ครับ 자, 그런데 그 밑에 가면 아무도 모르죠. แล้วยิ่งถ้าลงไปข้างล่างก็ยิ่งตอบไม่ได้ครับ 가장 중요한 건데. มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย 너무 쉬우니까 그 당연한 거로 알고 안 해. เพราะว่ามันง่ายมากทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็เลยไม่ได้สนใจครับ 그러니까 간단한 두 줄 꼭 외우세요. 첫 번째, 왜 성공 못하면 기적입니까? ต้องจำให้ได้นะครับอันแรกทำไมถ้าไม่ประสบความสำเร็จถึงเป็นปาฏิหาริย์ครับ 오늘도 계속 나왔죠. Absolute Quality, Absolute Price. เราได้ยินไปแล้วใช่ไหม absolute quality absolute price ครับ 자, 절대 품질, 절대 가격은 좋아요. 그래서 무슨 일이 일어나는 거예요? นะครับ absolute quality absolute price มันดีเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นครับเชกูเมล 근데 앞에 네 글자가 또 붙여. 자발적인.
มันยังขาดคำข้างหน้าไปนะครับคือตรงนี้คำว่าการซื้อซ้ำที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองครับ 제가 17년간 네트워크 하면서 실패할 때마다 진짜 간절히 원했던 게 진짜 좋고 싼 제품을 팔았으면 좋겠다라는 거예요. ตลอด 17 ปีที่ผมทำเน็ตเวิร์กและที่ผมล้มเหลวมาครับมันมีสิ่งที่ผมต้องการก็คือต้องการให้ที่มีผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพครับและราคาถูก 자발적인 재구매가 일어나지 않는 한 우리는 절대로 성공할 수가 없어요. ถ้าไม่เกิดการซื้อซ้ำด้วยตัวเองนะครับเราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ 저는 내가 일하는 회사마다 제발 좀 물건값 내려달라고 수없이도 요청을 했었어요. นะครับผมเคยขอบริษัทที่ผมเคยทำนะครับบอกให้ช่วยลดราคาของลงมาหน่อย 근데 내려요, 올려요? ทีนี้บอกขอให้ลดขึ้นไหมครับ 올려. เขาขึ้นครับ 66만 원짜리가 88만 원, 108만 원, 129만 원까지 올라가는 거예요. นะครับของราคา 18,000 นะครับขึ้นไปเป็น 24,000 แล้วก็ขึ้นไปเป็น 32,000 ครับ 왜? 우리나라는 130만 이상 못 받아요. 130만 이상 팔면 걸려. เพราะที่ของเกาหลีนะครับถ้าขายราคาประมาณ 32,000 นี่คือโดนครับ 만약에 그 법이 없었으면 더 올라갔겠지. ถ้าเกิดไม่มีกฎหมายตรงนี้เนี่ยยังไงโดนเขาขึ้นราคามากกว่านี้แน่ครับ 자, 비싸니까 매일 팔러다녀야 돼요. 팔러다녀야 돼. ของแพงยังไงก็ต้องไปขายเรื่อยๆครับ 그 맨날 빌어야 돼. 하나 사달라고. เราก็ต้องไปขอ 하나만 ซื้อหน่อยนะ 사달라고. ซื้อหน่อยนะช่วยซื้อหน่อยนะ 여러분 그러고 다니고 싶어요? คุณอยากทำแบบนั้นไหมล่ะครับ No. 한 번 사고는 안 사. เขาซื้อครั้งเดียวแล้วเขาไม่ซื้ออีกแล้วครับ 근데 우리는 แต่ของเราล่ะ 어떤 자발적인 재구매가 일어나죠. มันเกิดการซื้อซ้ำด้วยตัวเองครับ 자, 자발적인 재구매로 끝났어요? แล้วจบแค่นี้ไหมครับจากการซื้อซ้ำด้วยตัวเองแค่นี้จบไหมครับ 그게 아니거든. 그 다음 말이 중요한 거예요. ไม่ใช่ครับแต่มีสิ่งอันหนึงที่สำคัญกว่าครับ 제품에 반한 소비자가 사업자가 되는 일이 무한 연세로 일어난다. 그것까지 해야 되는 거야. ตรงนี้ครับเราต้องทำต่อเนื่องให้ถึงอะไรครับคือพอผลิตภัณฑ์ใช่ไหมเขาใช้แล้วเขาหลงรักมันจะเกิดการสร้างให้เป็นให้จากผู้บริโภคเปลี่ยนเป็นนักธุรกิจ ซึ่งของเราเนี่ยมันสามารถที่จะลงไปได้ไม่จำกัดชั้นลึกครับ 여기서 저는 두 가지 증거를 제시할 겁니다. นะครับผมจะให้เห็นหลักฐาน2อย่างนะครับ 진짜 제품만 전달해도 사업자가 나오냐 이거예요. ก็คือมันมีคำถามว่าแค่เอาผลิตภัณฑ์ไปบอกต่อไปขายเนี่ยมันเกิดนักธุรกิจจริงๆหรือเปล่า 애터미 제품이 진짜로 좋고 싸냐 이겁니다. ของอะโทมี่ของเรามันดีและถูกจริงๆครับ 한국에는 공정거래위원회라는 아주 무시무시한 기관이 있어요. ที่เกาหลีนะครับมีเหมือนคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเหมือนสคบของเกาหลีซึ่งเป็นหน่วยงานที่น่ากลัวมากครับ 거기서 130개 우리 한국의 다단계 회사를 매년 조사합니다. นะครับของเขาเองนะครับเขาจะตรวจสอบนะครับบริษัทขายตรง130บริษัททุกปีครับ 제조 원가 또 수당 지급률 또 타는 사람이 몇 명 다 조사해서 매년 발표해요. นะครับเขาจะสำรวจเลยนะครับว่าอัตราการจ่ายค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่แล้วก็มีสมาชิกเท่าไหร่ 거기서 작년에 저희 회사 제품이 원가가 47%라고 발표했어요. นะครับแต่ของปีที่แล้วของเรานะครับต้นทุนของเรา 47% ครับ 대한민국 모든 공산품 중에 제조 원가가 40% 넘는 기업은 없어요. นะครับที่ของเกาหลีนะครับที่สำรวจมาไม่มีบริษัทไหนที่ต้นทุนเกิน 40% ครับ 거의 우리가 사는 값의 반이 제조 원가라는 거예요. นะครับซึ่งแปลว่าอะไรครับคือแบบประมาณเกือบครึ่งนึงเลยครับตรงนี้ 그리고 35% 수당을 주고 แล้วเขาก็ประมาณ 30% มาจ่ายเป็นค่าคอมมิชชั่น 뭐가 남죠? เหลืออะไรครับ 그러니까 애터미가 10여 년 만에 전 세계 탑 10에 들어가는 거예요. ดังนั้นนะครับทำให้อะโทมี่ของเราเนี่ยสามารถที่จะเป็นบริษัทท็อป 10 ภายใน 10 กว่าปีเองครับ 앞으로 1등 될까 안 될까요? คิดว่าอีกหน่อยจะเป็นที่ 1 ได้ไหมครับ 애터미가 세계 1등이 안 되면 기적이에요. ถ้าอะโทมี่ไม่สามารถเป็นที่ 1 ของโลกได้ก็คือปาฏิหาริย์ครับ 왜? 제조 원가가 47%니까. เพราะอะไรครับเพราะต้นทุนของเราต้อง 47% 제가 애터미를 하게 된 이유가 있어요. มันมีเหตุผลที่ผมทำอะโทมี่นะครับ 저는 H사 6년 동안 한국 콜마 물건을 팔았어요. นะครับตอนที่ผมทำบริษัท H เนี่ย6 ปีเนี่ยผมขายของโคม่าโคเรียมาตลอดครับ 애터미 처음 만났을 때 한국 콜마 물건이 아니었다면 전 절대로 애터미 하지 않았어요. ตอนที่ผมรู้จักอะโทมี่นะครับตอนนั้นถ้าไม่ใช่ของโคม่านะครับผมไม่เอาครับ 그 회사에 제가 10만 원 넘게 팔던 기초 화장품이 애터미에서 15,000원인 거예요. นะครับของที่บริษัทเขาครับเครื่องสำอางพื้นฐานนะครับที่เขาขายประมาณ 3,000 อะโทมี่ขายอยู่ประมาณ 450 เองครับ SPF 50 PA 트리플 33나노 선크림이 38,000원에 팔았었는데 7,650원이더라고요, 애터미는. นะครับ
ครีมกันแดดนะครับ SPF ต่างๆนะครับของเขาขายประมาณเกือบพันนะครับของเราขาย200 กว่าบาทครับ 그래서 제가 김치봉 대표이사한테 물어봤어요. 콜마 BNH 그때 대표이사한테 นะครับผมก็เลยไปถามประธานของโคม่า BNH ครับ 똑같은 거냐고. ถามว่าเหมือนกันหรือเปล่า 똑같다는 거예요. แต่เขาบอกว่าเหมือนกันครับ SPF 50 PA 트리플 33나노. นะครับ SPF 50 ตรงนี้ครับเหมือนกันเลย 떨리는 거지. ผมสั่นเลยครับ 저는 그래서 홈페이지도 없지만 결단한 거예요. เพราะถึงแม้นะครับบริษัทจะไม่มีเว็บไซต์นะครับแต่ผมก็ตัดสินใจครับ 이 제품을 가지고 내가 성공 못하면 살아야 된다, 죽어야 된다. นะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำตรงนี้แล้วไม่ประสบความสำเร็จก็คือปาฏิหาริย์ยังไงก็อยู่ต่อไม่ได้ครับตายแน่ 어떻게 해야 돼요? เราต้องทำยังไงครับ 그래서 그날로 사표 쓴 거예요. แล้วผมก็เลยแบบว่าตอนนั้นก็ยื่นหนังสือลาออกครับ 해모임은 한 포도 못 먹어봤지만 อาจจะยังไม่เคยกินเฮโมฮิมนะครับ 화장품 그거 하나면 성공한다. แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จด้วยเครื่องสำอางอันเดียวได้ 박수요? 어쩌다 바로. 그래서 여러분들은 애터미 회사에 감사해야 되는 거예요. ดังนั้นนะครับทุกคนต้องขอบคุณบริษัทอะโทมี่ครับ 안타까운 건 정선상약. 애터미는 착한 회사죠. นะครับของบริษัทของเรามีคำว่าความซื่อสัตย์และความดีคือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดใช่ไหมครับบริษัทเราเป็นบริษัทที่ดีใช่ไหมครับ 그게 아니라 여러분 감사하셔야 된다고. ซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องรู้สึกขอบคุณเขาครับ 푹 떨면서. ต้องแบบสั่นไปด้วยและขอบคุณไปด้วยครับ 한번 떨어볼까요? ลองมาสั่นดูไหมครับ 그렇기 때문에 제품이 사업자를 만들어주는데 그 증거가 뭐냐? 애터미 홈페이지에 들어가면 여기 태국에는 그렇게 많지 않지만 홈페이지 들어가면 모든 성공자들의 스피치가 있어요. นะครับมันมีหลักฐานนะครับคือที่เกาหลีในเว็บไซต์ของเกาหลีมีผลิตภัณฑ์มากมายใช่ไหมของประเทศไทยอาจจะมีผลิตภัณฑ์ไม่เยอะขนาดนั้น แต่มันก็จะมีสิ่งที่ผู้ประสบความสำเร็จเขาเคยพูดไว้ครับ 그래서 모든 성공자 스피치를 들어보면 보상 플랜에 반대된 사람은 단 한 사람도 없어요. นะครับถ้าเกิดเราไปฟังสปีดคำพูดของเขานะครับว่าผู้ประสบความสำเร็จเนี่ยทำยังไงไม่มีใครบอกหรอกครับว่าสนใจจะทำเพราะแผนการตลาด 전부 똑같은 얘기예요. เขาพูดเหมือนกันอย่างเดียวครับ 내가 다단계 할 줄은 꿈에도 몰랐다. ไม่เคยคิดใครฝันมาก่อนว่าจะได้ทำขายตรง 근데 애터미 화장품 써보고 반해서 사업을 시작했다. แต่พอได้ใช้เครื่องสำอางโทมี่แล้วรู้สึกประทับใจก็เลยทำธุรกิจครับ 누구는 치약 때문에, บางคนอาจจะเพราะแปรงสีฟันยาสีฟัน 누구는 해모임 때문에, บางคนอาจจะเพราะเฮโมฮิม 뜻밖에도 물티슈에 반한 사람이 상당히 많아요. มันก็ที่เหนือความคาดหมายนะครับมีคนที่หลงรักที่ชู่เปียกแล้วมาเริ่มทำธุรกิจก็มีเหมือนกันครับ 남자들이 ผู้ชายครับ 여기도 물티슈 들어있죠. 오케이. 작은 게 없다고 그러는데. 오케이. 물티슈 작은 게 없다고 들었는데 제가 작은 것도 들어오도록 한번 힘써 보겠습니다. นะครับผมได้ยินว่าที่ของ Atomy Thailand เนี่ยมีทิชชู่เปียกอันใหญ่แต่ไม่มีทิชชู่เปียกอันเล็กยังไงผมจะลองช่วยดูให้สามารถเอาทิชชู่เปียกอันเล็กเข้ามาขายให้ได้นะครับ 나 이번에 들어와서 알았어요. เพราะผมได้รู้ตอนที่ผมมาประเทศไทยครั้งนี้แหละครับ 자, 그러니까 우리가 에이코아에서 소비자 전달을 하는데 앞으로 소비자 전달을 하더라도 포인트를 내가 일으켜서 수당을 탄다는 생각보다는 내가 이 제품을 쓰게 해서 그분이 제품에 반해서 사업을 하게끔 만들겠다는 각오로 진짜 죽기 살기로 전하세요. นะครับถ้าเกิดเราทำตามเอ็กคอร์ใช่ไหมครับที่มีการต้องเอาสินค้าไปส่งต่อให้ผู้บริโภคตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คิดว่าเอ๊ะเราจะเอาของไปขายให้เขาซื้อแล้วเกิดแต้มแล้วมาเป็นค่าคอมมิชชั่นให้เราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่เราต้องคิดว่าเราต้องตั้งใจว่าให้เขาใช้แล้วให้เขาเกิดการซื้อซ้ำแล้วให้เขาต่อเนื่องไปถึงการเปลี่ยนเป็นนักธุรกิจด้วยครับ 그 제품을 써보고 끝내주지 해가지고 해보라고요. 끝내주지 하고 물어보세요. นะครับก็ลองให้เขาใช้ผลิตภัณฑ์แล้วลองดูเลยครับ 이 정도면 너랑 사업할 만하지 않냐. ของแบบนี้เนี่ยเธอน่าจะลองทำธุรกิจดูไหมล่ะ 그래서 사업자로 계속 바꾸는 일을 하시기 바랍니다. ก็ขอให้ทุกคนนะครับทำแบบนี้เพื่อจะเปลี่ยนเขาเป็นนักธุรกิจครับ 자, 또 한 가지는 가입비와 월간 유지가 없다라는 거죠. นะครับอีกอันหนึ่งก็คือนะครับของเราเนี่ยไม่มีค่าแลกเข้าไม่มีค่ารักษายอดรายเดือนครับ 이 가입비와 월간 유지가 없다 이 대목은 이 감동도 모자란 거예요. นะครับการที่บอกไม่มีค่าแลกเข้าไม่มีค่ารักษายอดรายเดือนเนี่ยมันมากกว่าที่จะประทับใจครับ 나는 그 생각만 하면 진짜 눈물이 날 때가 있어요. 우리 박항일 회장님 얼마나 힘들었을까. เพราะผมเห็นอย่างนี้นะครับสิ่งที่ผมจะคิดถึงเสมอเลยว่าท่านประธานภาคกินเนี่ยเขาจะลำบากแค่ไหนกัน 카다로그도 못 만들고 홈페이지도 못 만들고 사무실도 없이
그 긴 세월을 견뎌낸 걸 생각하면 진짜 눈물이 날 정도예요. นะครับท่านประธานบาฮังกิวนะครับไม่มีทั้งแคตตาล็อกไม่มีทั้งเว็บไซต์ไม่มีทั้งออฟฟิศนะครับแต่ว่าท่านก็ทนที่จะแบบอยู่ระยะเวลานานตรงนั้นมาถึงทุกวันนี้ได้ 전 세계에서 최초로 가입비를 없앤 사람이 신용불량자라는 แล้วคนที่ทั้งทั่วโลกเลยนะครับคนแรกที่เอาค่ารักษายอดรายเดือนตรงนี้กับค่าแรกเข้าตรงนี้ออกไปคือคนที่ติดแบล็คลิสต์ทางการเงินครับ 만약에 가입비가 있었다면 이도구는 없어요. ถ้าเกิดสมมุติต้องมีค่าแรกเข้านะครับอีดักอูก็ไม่อยู่หรอกครับ 죄송하지만 이 앞에 앉아 있는 리더들 한 분도 없을 겁니다. แล้วก็อาจจะขอโทษนะครับแต่ลีดเดอร์ที่นั่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้คงไม่มีใครสักคนหรอกครับ 그러니까 가입비가 없다라는 거는 바로 성공을 의미한다 이거예요. ดังนั้นนะครับการที่ไม่มีค่าแรกเข้าหมายความว่าหมายความว่าประสบความสำเร็จครับ 저는 바이너리 3번 망했어요. ครับผมทำไบนารี่เจ๊งมา3 ครั้งครับ 자, 바이너리는 1990년도에 나왔으니까 지금 3년 됐습니다. นะครับระบบไบนารี่นะครับมันเกิดขึ้นมาครั้งแรกตอนประมาณปี 1990 ก็ประมาณ 33 ปีได้แล้วครับ 근데 왜 글로벌 탑 10에 없을까요? แล้วทำไมมันถึงไม่มีท็อป 10 นะครับตรงนี้ 왜 아메이 뉴스킨 허벌라이프는 있는데 왜 바이너리는 우리밖에 없을까요? นะครับมีทั้งแอมเวนิวสกินตรงนั้นนะครับทำไมไม่มีเหมือนอะโทมี่ตรงนั้นล่ะครับ 그 이유는 가입비가 있기 때문에요. เหตุผลคืออะไรครับเขามีค่าแรกเข้า 또 월간 유지가 있기 แล้ 때문에 วก็มีค่ารักษายอดรายเดือน 두 줄이라고 쉽다고 해놓고 그걸 붙인 거예요 거기다가. นะครับเขาบอกว่าเป็น2 สายเลยง่ายไม่ใช่ครับ 애터미는 가입비 월간율이 없는 세계 유일한 기업이고 여러분에게는 진짜 기회가 되는 거예요. นะครับอะโทมี่ของเรานะครับเป็นบริษัทเดียวในโลกนะครับที่ไม่มีค่าแรกเข้าแล้วก็ไม่มีค่ารักษายอดรายเดือนนะครับดังนั้นคือสำหรับทุกคนแล้วมันคือโอกาสครับ 가입비가 없으니까 추천 계보라는 게 없어요. นะครับเนื่องจากไม่มีค่าแรกเข้าใช่ไหมมันจะไม่มีระบบที่เรียกว่าค่าแนะนำครับ 가입비 있는 데는 추천 많이 한 사람이 무조건 1등이에요. นะครับถ้าเกิดตรงนี้ที่มีค่าแนะนำตรงนี้ใครเป็นที่1ครับ 그래서 보통 사람은 성공 못해. ก็คืออะไรครับคนธรรมดาไม่มีใครประสบความสำเร็จได้แน่ๆครับ 우린 가입비가 없으니까 컴퓨터 상에서 누가 등록한지 아무도 몰라요. นะครับเนื่องจากของเราไม่มีค่าแรกเข้านะครับใครก็สามารถเข้ามาได้หมดเลยครับ 1년 후든 2년 후든 10년 후든 내 밑에 나보다 나은 사람만 들어오면 나는 인생이 바뀌는 거예요. นะครับอีก1 ปี 5 ปี 7 ปีข้างหลังนะครับอาจจะมีคนที่เก่งกว่าเราเข้ามาอยู่ใต้ข้างเราก็ได้แล้วสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ครับ 무한 단계 무한 누적이 실현되는 거예요. นะครับอันนี้ทำให้อะไรครับมันทำให้เกิดการไม่จำกัดชั้นลึกกับสะสมได้ไม่จำกัดมันเป็นจริงครับ 나는 강의를 못하지만 내 밑에 강의 잘하는 사람이 들어오는 거예요. เราอาจจะบรรยายไม่เก่งแต่คนข้างล่างเราอาจจะมีคนที่บรรยายเก่งเข้ามาก็ได้ครับ 나는 치약 하나 못 팔지만 내 밑에는 진짜 물건 파는 게 재밌는 사람이 들어와요. เราอาจจะขายได้แค่ยาสีฟันนะครับแต่คนอื่นที่อยู่ข้างล่างเราเนี่ยอาจจะขายได้อื่นเก่งกว่าเราครับ 나는 강의를 못하지만 내 밑에는 강의하고 싶어서 네트워크하는 사람이 들어와요. นะครับเราอาจจะบรรยายไม่เก่งนะครับแต่อาจจะมีคนที่อยากจะบรรยายให้เก่งให้ดีมากถึงอยากมาทำเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งก็มีครับ 나는 다단계 경험이 없지만 내 밑에는 다단계 이도구 같이 몇 번씩 망한 사람이 들어온단 말이에요. นะครับเราอาจจะไม่เคยทำขายตรงมาก่อนนะครับแต่ข้างล่างเราเนี่ยอาจจะมีคนเหมือนอีด็อกอูที่เคยทำขายตรงมานานแล้วก็ได้ครับ 결론은 언제까지 하면 돼요? เราต้องทำถึงเมื่อไหร่ครับ 그런 사람이 나올 때까지 버티는 거예요. เราต้องอดทนนะครับจนกว่าจะมีคนแบบนั้นออกมาข้างล่างเราครับ 오케이? 오케이. 작년에 회장님께서 연말에 임페리얼들을 모아놓고 앞으로 10년 후에 우리가 전 세계 넘버원이 되려면 애터미가 어떻게 해야 되고 여러분들은 어떻게 뭘 해야 되냐 하고 그런 미팅을 가졌어요. นะครับเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับท่านประธานนะครับได้เรียก Imperial Master มาครับแล้วก็มาคุยกันแบบประมาณว่าในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยบริษัทจะต้องทำยังไงถึงจะสามารถต่อไปได้ แล้วก็นักธุรกิจเองจะต้องทำยังไงบ้างมีการประชุมแบบนั้นครับ 모든 기업들은 10년 후에 뭘 할까를 항상 준비를 합니다. โดยทั่วไปนะครับบริษัทเนี่ยเขาจะคิดกันครับเขาจะมาคิดกันว่าอีก10 ปีข้างหลังเขาจะต้องทำยังไงครับ 그 목표가 잘못되면 망하는 거예요. นะครับถ้าเกิดสมมุติกำหนดเป้าหมายได้ต้องไม่ดีเนี่ยก็เจ๊งครับ 그 쭉 스피치가 제 차례가 왔어요. ก็เขาก็พูดไปจนมาถึงคิวของผมครับ 그래서 회장님한테 질문을 했어요. แล้วท่านประธานก็ถามครับ 회장님, 우리가 왜 성공한지를 잊으셨습니까? ขอโทษครับผมก็เลยถามท่านประธานครับทำไมคุณถึงลืมเรื่องการประสบความสำเร็จครับ 앞으로 10년간 절대 품질, 절대 가격을 끝까지 지키고 가입비 월간지 없는 약속을 10년만 지켜주면 우리는 무조건 전 세계 1등입니다. นะครับผมบอกไปนะครับว่านะครับถ้าเกิดคุณยังรักษา absolute quality absolute price ตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็คุณยังรักษาสัญญาที่จะไม่มีค่าแรกเข้าแล้วก็ไม่มีค่ารักษายอดรายเดือนเนี่ยยังไงเราสามารถเป็นที่1ได้ครับ 그래도 회장님
오케이, 맞다. ท่านประธานก็เลยโอเคครับ 그러니까 여러분들이 이 사업에서 크게 성공하시려면 왜 성공 못하면 기적인지 이 두 가지를 본인이 알고 파트너한테 전하고 그 다음에 꼭 해야 될 일이 뭐예요? 물어보세요. นะครับถ้าเกิดทุกคนนะครับอยากจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในธุรกิจนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือตรงนี้ครับทำสองอย่างว่าทำไมถ้าเกิดไม่ประสบความสำเร็จถึงเป็นปาฏิหาริย์ต้องรู้สาเหตุตรงนี้นะครับนอกจากรู้แล้วไม่พอเรายังต้องไปบอกพาร์ทเนอร์เราต้องไปถามเขาด้วยครับ 오늘 세미나 끝나고 여러분 파트너한테 물어보세요. หลังจากจบสัมมนาวันนี้ลองถามพาร์ทเนอร์ดูสิครับ 이 두 가지를 얼마나 조리 있게 말을 하는지. สองอย่างนี้เนี่ยมันดียังไง 거기에 여러분 조직이 앞날이 걸려 있어요. ซึ่งตรงนี้นะครับอนาคตของสายงานทุกคนขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละครับ 왜냐하면 이 기적이 무한 단계 무한으로 계속 끝까지 있는 사람도 왜 성공 못하면 기적이죠? 물어보면 그 사람이 좋고 사니까 재구매가 일어나고 자발적인 재구매 회원이 사업자가 된다. 즉 제품이 사업자를 무한 연세로 만들어낸다. นะครับก็คือตรงนี้ผลิตภัณฑ์นะครับมันก็จะสร้างปาฏิหาริย์ในการที่แบบว่าสร้างนักธุรกิจต่อเนื่องลงไปเรื่อยๆไม่จำกัดนะครับก็คือของถูกตรงนี้มันทำให้เกิดการซื้อซ้ำและการซื้อซ้ำตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนผู้บริโภคให้เป็นนักธุรกิจสามารถต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆไม่จำกัดครับ 가입비 월간주가 없어서 무한 단계로 내려가다 보면 나보다 나은 사람이 들어와서 นะครับเนื่องจากมันลงได้ไม่จำกัดใช่ไหมครับต่อไปเรื่อยๆก็จะมีคนที่ดีกว่าเราเก่งกว่าเรามาอยู่ข้างล่างเราครับ 그 증거가 이 도구예요. และหลักฐานก็คือตัวผมนี่แหละครับ 자, 17년간 5번 망한 이 도구는 잘난 사람이에요, 못난 사람이에요? ตลอด 17 ปีที่ผมเจ๊งมา5 ครั้งอย่างอีด็อกอูเนี่ยคิดว่าผมเป็นคนเจ๋งหรือไม่เจ๋งครับ 못난 사람이에요, 찌질이 못난 사람이에요. เป็นคนที่เหมือนไม่ได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องมากๆครับ 찌질이 못난 사람이에요. เป็นคนที่แบบไม่ได้เรื่องครับ 나 겸손해서 한 얘기가 아니라 진짜라니까. อันนี้ผมไม่ได้พูดเพื่อถ่อมตนนะครับแต่จริงๆมันเป็นจริงๆอย่างนี้ครับ 내가 애텀에서 가장 먼저 성공한 이유는 내가 17년간 5번 망했기 때문에 이 두 가지 이유가 나를 성공 못 시키면 기적이란 걸 제일 먼저 알았던 사람이에요. นะครับเพราะที่ผมเหตุผลก็คืออะไรครับตลอดที่ผมทำมา 17 ปีและเจ๊งมา 5 ครั้งตรงนี้เนี่ยผมรู้เลยครับว่าไอ้2เหตุผล 2 อย่างเนี่ยมันจะทำให้ผมสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ 그 얘기를 끊임없이 했기 때문에 제가 가장 먼저 성공한 거예요. แล้วก็ผมพูดตรงนี้ไปเรื่อยๆทำให้ผมสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ 아셨죠? เข้าใจไหมครับ 오늘부터 눈만 마주치면 왜 성공 못하면 기적이지 하고 서로 물어보세요. นะครับถ้าเกิดผมจ้องครับต้องตอบนะครับว่าทำไมถึงถ้าไม่ประสบความสำเร็จถึงเป็นปาฏิหาริย์ครับ 다음번에 태국 방문할 때 내가 아무나 붙잡고 물어볼 거예요. งวดหน้าถ้าผมมาเมืองไทยผมจะแบบสุ่มถามนะครับ 그때 정확히 대답하실 거죠? จะสามารถตอบได้ชัดเจนใช่ไหมครับ 큰 소리로. 오케이. 자, how 이거 지워졌어. 자, 그러면 어떻게 할 건가? Why는 아셨죠? ตอนนี้ทุกคนรู้จัก why ไปแล้วใช่ไหม 내가 왜 하나? ทำไมเราถึงต้องทำ 왜 성공 못하면 기적인가라면 이제 어떻게 하면 효율적으로 성공할 것인가가 남았어요. เรารู้ทำไมแล้วครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ 여러분 시스템이라는 거를 무시하시면 안 돼요. นะครับทุกคนครับห้ามมองข้ามสิ่งที่เรียกว่าระบบนะครับ 많은 분들이 저한테 물어봅니다. หลายคนถามผมครับ 어떻게 하면 빨리 성공합니까? ทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จได้เร็ว 어떻게 하면 빨리 성공해요? ทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จได้เร็วครับ 그렇죠. 성공의 8단계 순서대로 A과를 실천하면 됩니다. นะครับแค่ทำตาม8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จแล้วก็ทำเอกคอครับ 자, 여러분 한번 큰 소리 따라해 보세요. 평범 속에 비범함이 있다. นะครับพูดตามนะครับในความธรรมดามีความไม่ธรรมดา 저희 아들이 이대용 스타 마스터인데 그 파트너가 한 번은 저를 꼭 만나달래서 만났어요. นะครับลูกชายของผมนะครับอีเดอุงสตาร์มาสเตอร์นะครับเขาเคยมาบอกผมว่าพาร์ทเนอร์เขาอยากเจอผมมากผมก็เลยไปเจอครับ 그래서 제가 특별히 한 2시간 정도 열심히 얘기했어요. ผมก็เลยแบบว่าบรรยายอย่างตั้งใจไปประมาณ2 ชั่วโมงครับ 그랬더니 그분이 그러시더라고요. แล้วเขาก็ถามครับ 임페리얼님 ท่านอิมพีเรียล 영상으로 다 들은 얘기입니다. อันนี้เป็นสิ่งที่ฟังในวิดีโอหมดแล้วครับ
그거 말고 비법 하나 가르쳐 주세요. นอกจาก 그러는 อันต้องไม่เอาอันเนี้ยครับมีช่วยบอกเคล็ดลับสักอันหนึงหน่อยสิครับ 아들 파트너니까 또 그랬죠. 그런 거 없습니다. ก็เป็น 그랬더니 ลูกเป็นพาร์ทเนอร์ของลูกชายผมก็บอกไม่มีครับไม่มี 그래 제가 뭘 좀 잘못 가르쳐 줬나 그래가지고 또 2시간을 또 얘기했어요. ผมก็เอ๊ะผมสอนอะไรผิดเข้าไปหรือเปล่านะผมก็เลยบรรยายอีก2ชั่วโมงครับ 또 적어가면서 잘 들어요. เขาก็จดไปแล้วก็ตั้งใจฟังมากครับ 한 2시간 좀 되니까 저 그거 다 알거든요. เนี่ยพอผ่านไป2ชั่วโมงเขาก็เริ่มแบบผมก็ได้ฟังมาหมดแล้วนะครับ 그거 말고 비법 하나만 แต่ 가르쳐달래. ช่วยสอนเคล็ดลับสักอันหนึ่งสิครับ 그래가지고 밤이 됐어요. ก็คุยไปคุยมาจนถึงดึกครับ 저녁을 먹어야 되잖아. เราต้องกินข้าวเย็นครับ 그 저녁을 먹으면서 또 얘기했어요. แล้วกินข้าวไปก็พูดไปด้วยครับ 그랬더니 막 화를 내는 거야. ตอนนั้นเขาโกรธครับ 내가 한 2시간 걸려서 왔는데 치사하게 비법 하나도 안 가르쳐주냐고. อุตส่าห์นั่งรถมาตั้ง2ชั่วโมงเนี่ยทำไมแบบงกขนาดนี้แค่เคล็ดลับอันเดียวก็ไม่สอน 그래가지고 그 스폰서들이 다 도망가고 남자 한 분이 남았더라고. ก็สปอนเซอร์คนอื่นหนีหมดครับเหลือแต่คนนั้นนะครับผู้ชายคนนั้น 그래서 둘이서 강제로 지하철역에다 확 던져버리고 둘이 튀었어. ก็ 도망갔어. ตอนนั้นเหลือกัน2คนกับคนนั้นใช่ไหมผมก็เลยแบบว่าแบกแขนเข้าไปแล้วก็ไปโยนเขาทิ้งในสถานีใต้ดินแล้วผมก็หนีไปครับ 근데 그 다음날 전화가 왔어요. แล้วเขาก็โทรมาครับ 그래 미안하기도 하고 그래가지고 전화를 받았는데 ผมรู้สึกผิดผมก็เลยรับโทรศัพท์ไป 어제는 제가 너무 하루 종일 괴롭혀서 죄송합니다. เมื่อวานผมเมาผมก็คงจะทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ 근데 비법 하나만 가르쳐 주세요. แต่ว่าช่วยสอนเคล็ดลับสักอันหนึ่งหน่อยสิครับ 그래가지고 다시 내 그 전화 안 받아요. หลังจากนั้นไม่รับโทรศัพท์คนนั้นอีกเลยครับ 여러분, 우리가 얘기하는 이 시스템이라는 거는 60년간 네트워크 세계에서 성공한 사람들이 걸어간 길이에요. ระบบสิ่งที่เรียกว่าระบบนะครับก็คือหนทางนะครับที่ผู้ประสบความสำเร็จในเน็ตเวิร์คมาร์เก็ตติ้งที่เขาเดินมาประสบความสำเร็จแล้ว60 ปีตลอดมาครับ 60년간 성공한 사람들이 우리 후배들에게 가르쳐준 길이에요, 길. นะครับสิ่งที่เขามาสอนนะครับสิ่งที่ผู้มีประสบการณ์60 กว่าปีมาสอนเรานี่คืออะไรครับคือทางครับ 여러분이 9단계, 10단계 맞을 필요가 없어요. เราไม่จำเป็นต้องไปทำ9ขั้นตอน10ขั้นตอนสู่ความสำเร็จนะครับ 9코어, 10코어 만들 필요 없어요. ไม่ต้องทำนอกจาก X core ไม่ต้องไปทำ9 core 10 core นะครับ 그대로 따르면 되는 거예요, แค่ 따르면. ทำตามแค่นี้ก็พอครับ 근데 8단계를 보면요, 어려운 거 하나도 없거든요. แต่8ขั้นตอนตรงนี้ครับไม่มีอะไรที่ยากเลยครับ 나의 인생 시나리오를 쓰고 เขียนไลฟ์ซีนาริโอ 거기에 내가 몇 년 매도래 세세미, SM, 다이아몬드, 샤론을 적고 그거를 이루기 위해서 결단하는 거죠. นะครับเราก็จะเขียนครับภายในวันนี้เราจะเป็น SM เมื่อไหร่เป็น DM เป็น SRM เมื่อไหร่นะครับแล้วเราก็ทำตามตรงนั้นครับ 내 언제까지 세일즈 마스터 꼭 하고야 말 거다. เราจะเป็นเซลล์มาสเตอร์ให้ได้ภายในเมื่อไหร่ 그리고 명단 작성을 하는 거고. เราก็เขียนร่างรายชื่อครับ 명단 작성하는 이유는 분명히 우리는 거절을 받거든요. นะครับเหตุผลที่เราต้องร่างรายชื่อเพราะอะไรครับเพราะยังไงเราต้องโดนปฏิเสธแน่ 명단 작성 안 하면 5명만 하고 포기해요. 노노노노노 하면 ๆนะครับถ้าเราไม่เขียนนะครับเราไปเจอคนไม่กี่คนนูก็ยอมแพ้แน่ๆครับ 그러니까 250명 적으라는 거예요. นะครับแต่ก็เขียนรายชื่อตรงนี้ครับ 250명 중에 5명 없어져도 245명 남았잖아요. นะครับถ้าเราต้องเขียน250 คนครับถ้า1คนไม่เอาเรายังเหลือ249ครับ 그러니까 매일 추가하라는 거야. 매일 추가해. 매일 추가. นะครับเราก็เขียนเช็คทุกวันครับ 예스 한 사람은 없어도 갈 곳은 많다. ถ้าถึงแม้ไม่มีคนพูด yes เราก็ไปได้ที่เรามีที่ให้เราไปเยอะครับ 그래서 3단계가 명단 작성, 4단계는 초청, 5단계는 사업 설명이죠. นะครับขั้นตอนที่3ใช่ไหมครับก็คือเขียนร่างรายชื่อขั้นตอนที่4คือการเชื้อเชิญใช่ไหมครับแล้วก็การที่5คือการอธิบายธุรกิจ 자, 그렇다면 6단계 후속 조치는 왜 나왔을까요? แล้วขั้นตอนที่6คือการ follow up ติดตามผลทำไมมันถึงมีครับ 거기에 성공의 8단계 해답이 있는 거예요. นะครับ8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จตรงนี้คือมันเป็นคำตอบของตรงนี้ครับ 세상 없는 제가 가도요. 노예요, 노. นะครับในสิ่งที่มีนะครับในตรงนี้ก็คือในโลกนี้คือการพูดว่า no ครับ 저한테 이런 질문을 참 많이 하거든요. เนี่ยครับมีคนถามผมอย่างนี้เยอะครับ 사업 설명은 어떻게 해야 잘하는 겁니까? ทำยังไงถึงจะอธิบายธุรกิจและถือว่าบรรยายได้ดีครับ 네, 그런 사람 치고 성공한 사람을 못 봤어요. แต่ผมไม่เคยเห็นคนที่ถามแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จนะครับ 왜? 시스템에 안 맞는 거예요. ทำไมครับเพราะเขาไม่ได้เข้ามาในระบบครับ 우리 시스템은 거절받아라 그거거든요. ครับของเราเนี่ยของระบบของเราก็แค่โดนปฏิเสธก็พอครับ 후속 조치가 뭐예요? แล้วการ follow up คืออะไรครับ 팔로업은
쇼더 플랜에서 거절받으니까 후속 조치가 들어가는 นะครับพอ 거거든요. เราโชว์ the plan ปุ๊บเราอธิบายธุรกิจปุ๊บเราโดนปฏิเสธเราถึงมีการ follow up มีการติดตามผลครับ 어떻게 하면 사업 설명을 잘합니까? 그런 사람은 거절을 피하기 위해서 자꾸 물어보는 거야. นะครับคนที่เขาถามว่าทำยังไงถึงจะบรรยายธุรกิจได้ดีนั่นแปลว่าเขาอยากจะหนีการถูกปฏิเสธครับ 우리는 사업 설명하고 거절받고 상담해서 다시 가는 거예요. แต่เราครับเราอธิบายธุรกิจเพื่อเราจะถูกปฏิเสธพอเสร็จปุ๊บเราก็ไปให้การปรึกษาแล้วก็ออกไปใหม่ครับ 그게 사업 설명이거든요. อันนี้คือการอธิบายธุรกิจครับ 아셨나요? เข้าใจไหมครับ 그렇기 때문에 5분에도 상관없어요. นะครับอธิบาย5นาทีก็ไม่เป็นไรครับ 10분에도 상관없어요. 10นาทีก็ไม่เป็นไรครับ 내가 아는 데까지만 하면 돼요. พูดแค่ถึงแค่ที่จุดที่เรารู้ก็พอครับ 가장 중요한 거 สิ่งสำคัญที่สุด 단둘이 할 때는 틀려도 된다라는 거예요. ก็คืออะไรครับถ้าอยู่กัน2คนพูดผิดไม่เป็นไรครับ 오케이? 해모임을 도라지로 만들었다 그래도 괜찮아요. นะครับพูดเทโมฮิมไปพูดผิดก็ไม่เป็นไรครับ 오라이? 후원상 100% 준대도 아무 상관없어요. นะครับเรื่อง general commission พูดไปผิดก็ไม่เป็นไรครับ 했다라는 게 중요한 거죠. สิ่งที่สำคัญก็คือเราได้พูดไปแล้ว 너 애터미 하면 네 그 한을 해결할 수 있어. นะครับบอกว่าของอะตอมี่นั้นที่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ 쇼더 플랜 보여준다는 거죠. 내가 뭘 하는지, 내가 새로운 일을 시작했는데 너한테 알려주는 거야. 거기까지예요. โชว์ตัวแพรตรงนี้ครับคือเป็นการสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราทำไปให้คนอื่นเห็น 알았죠? ให้เขาดูเข้าใจใช่ไหมครับ 그러니까 망설이지 말고 하세요. นะครับไม่ต้องลังเลทำเลยครับ Learning by doing. learning by doing 연습은 전문가를 만드는 거예요. นะครับการฝึกซ้อมทำให้เกิดผู้เชี่ยวชาญครับ 아셨죠? เข้าใจไหมครับ 오케이. 자, 근데 그래서 그 사람이 yes, 오케이 알아들었어. แต่ถ้าเกิดเขาพูดว่า yes ขึ้นมา 이거 어떻게 하면 되니? แล้วทีต้องทำไงครับ 물어보면 1단계로 가는 거예요. นะครับพอท่านเราก็ไปที่ขั้นหนึ่งครับ 네 꿈이 뭐야? ความฝันของเธอคืออะไร 적어보자. ลองเขียนกันดู 나의 인생 시나리오 적고 ขียน life 시간을 scenario 정하고 เราก็เขียน 7단계로 계속 사업 설명 꽤 거절받고 또 계속하고 แล้วก็ 반복하고 ออกไปอธิบายแล้วก็ออกไปอธิบายธุรกิจแล้วก็โดนปฏิเสธแล้วก็กลับมาใหม่ 성공의 8단계 복제는 1단계로 가라 그 소리거든요. นะครับแต่ขั้นตอนสู่ความสำเร็จจุดประสงค์ของมันคือให้เราวนกลับไปที่ขั้นที่1ครับ 자 그러면 이제 A코아 남았잖아요. A코아. X core รู้จักใช่ไหมครับ A코아는 뭔가 하면 X core คืออะไร 성공 8단계 1단계는 목표 설정인데 그 목표는 장기 목표는 임페리얼이에요. นะครับ X core ตรงนี้ใช่ไหมใน8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จตรงนี้เนี่ยเราต้องมีกำหนดเป้าหมายตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งเราต้องเอาเป้าหมายของเราเนี่ยให้เป็นระยะยาวครับ 단기 목표는 15일이에요. นะครับในครึ่งเดือนก็คือ15วันครับ 15일마다 우리는 모든 걸 결정하죠. ใน15วันเนี่ยมันจะเป็นตัวตัดสิน โอเค ทุกอย่างครับ 그러면 초단기 진짜 짧은 목표는 1일이에요. 1일. นะครับเป้าหมายที่สั้นที่สุดก็คือ1วันครับ 그 1일이 쌓여서 보름이 되잖아요. นะครับพอทำ1วันสะสมไปก็ถึงเป็นแบบ15วันได้ 매일매일 뭘 할 건가 1일 목표가 바로 A코아다. นะครับการที่แบบเราคิดว่าใน1วันเราจะทำอะไรบ้างการกำหนดตรงนี้เป้าหมายตรงนี้ก็คือ X core นี่แหละครับ A코아는 우리가 8가지 행동을 해라 하는 거잖아요. นะครับ X core ตรงนี้คือเราต้องทำ8อย่างครับ 여러분 책을 매일 읽는 거, อ่านหนังสือทุกวัน VOD 보는 거, ดูวิดีโอ 미팅 참석하는 거, เข้าร่วมประชุม 애터미 물건 쓰는 거, ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Atomy 스폰서한테 전화해서 상담하는 거, โทรไปหาสปอนเซอร์และรับคำปรึกษาจากสปอนเซอร์ 주위 사람에게 인사하고 칭찬하는 거, ไปทักทายและไปชมคนรอบตัว 그 6가지 어려운 거 있어요? ตรงนี้6อย่างนี้มีอะไรยากไหมครับ 있나요? มีไหมครับ 없잖아요. ไม่มีครับ 근데 뭐가 힘들어요? แล้วทีนี้มันอะไรยากล่ะครับ 거기 딱 2가지가 있죠. 쇼더 플랜. แล้วยังมีอีก2งานมีโชว์เดอะแพลนครับ 자, 성공의 8단계도 키는 쇼더 플랜이에요. นะครับตรงนี้ใน8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จก็มีตัวหลักของมันครับ 목표 설정하고 결단하고 깜깜하이. 명단 작성하고 초청하고 ตัดสินใจเขียนร่างรายชื่อ 1, 2, 3, 4는 쇼더 플랜을 위해서 준비하는 거거든요. นะครับตรง1 2 3 4ตรงนี้เป็นการเตรียมพร้อมครับ 오케이? A코아도 VOD 책 읽고 VOD 보고 미팅 참석하고 애용하는 것은 쇼더 플랜 하기 위해서 하는 거거든요. X core ก็เหมือนกันนะครับในการอ่านหนังสือดูวิดีโอนะครับแล้วก็เข้าร่วมประชุมใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อไปสู่การโชว์เดอะแพลนครับ 결국 우리의 모든 목표와 내 인생 시나리오는 쇼더 플랜에 달려 นะ 있다. ครับเป้าหมายของเราในไลฟ์ซีนาริโอตรงนี้นะครับอยู่ที่การโชว์เดอะแพลนนี่แหละครับ 60년 네트워크 역사 속에서 결론이 있습니다. นะครับตลอด 60 ปีของประวัติศาสตร์เน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งมันมีข้อสรุปของมันอยู่ครับ 왼쪽에 상자 하나를 두고 오른쪽에 상자 하나를 두고 내가 누굴 만나서 거절을 받았어요.
นะครับมีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งมีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา 홍길동 이름 써서 티슈 한 장을 넣었어요. นะครับเขียนแล้วก็ไป 거절해 놓고 예스에 넣었어요. เขียนไปนะครับแล้วก็มีดูไอ้คนนี้ปฏิเสธมี yes หรือ no ฝั่งซ้ายฝั่งขวาคนนี้ตอบ yes หรือตอบ no แล้วก็เขียนไปครับ 어느 박스가 찼을 때 내가 성공했을까요? เราต้องเขียนตรงไหนเต็มครับเราถึงจะประสบความสำเร็จได้ครับ 자, 예스다. คิดว่าฝั่ง yes ครับใครคิดว่าฝั่ง yes 노. ฝั่ง no 이 통역을 못하는 거 아니야? ผมแปลไม่รู้เรื่องหรือเปล่าครับ 다시 물어봅니다. ถามใหม่นะครับ 자, 내가 누군가를 만나서 거절을 받으면 나쁜 놈 그러고 박스에 넣고 예스를 받으면 착한 놈 넣었어요. เอาใหม่นะครับถ้าสมมุติเราไปเจอคนหนึ่งนะครับเราไปอธิบายเสร็จเขาปฏิเสธ เราก็บอกไอ้คนที่ปฏิเสธเราเนี่ยมี Yes กล่องหนึ่งเขียนว่าไอ้เลวถ้าเกิดเขาเซเยสเขียนไอ้ดีครับใส่ตรงไหน 자, 예스 박스가 찼을 때 성공했을까요? 노 박스가 찼을 때 성공했을까요? กล่อง yes เต็มจะประสบความสำเร็จหรือกล่อง no เต็มจะประสบความสำเร็จครับ 자, 예스, ใคร yes ครับ 노. 와, 여기 수준이 굉장히 높네. 마친 분들에게 박수 ผมให้ตัวเอ 보내겠습니다. งครับ 자, 그러니까 노가 차야 성공하니까 밖에 나가서 거절 받아야 돼요. 예스 받아야 돼요. ดังนั้นนะครับถ้าเกิดเราได้ถ้า no เยอะเราจะประสบความสำเร็จดังนั้นเราต้องออกไปข้างนอกเพื่อรับการปฏิเสธหรือเพื่อไปรับการ yes ครับเข้าใจ 그렇죠. 신나게 거절 받으러 다니세요. ก็คือให้เราไปรับการปฏิเสธ no อย่างสนุกสนานเลยครับ 그러면 여러분 성공해 있는 거예요. เราก็ถึงสามารถประสบความสำเร็จได้ 재밌죠? สนุกใช่ไหมครับ 자, 오늘 고만하라고 사인이 왔습니다. 고만하라고. 강의 끝나고. ก็วันนี้นะครับก็คงจะบรรยายแค่นี้นะครับ 아, 저는 계속 하고 싶지만 우리 세미나 일정상 여기까지 하는데 제가 하고 싶은 얘기는 다 했어요. เนี่ยก็จริงๆผมอยากจะบรรยายมากกว่านี้นะครับแต่ตารางของสัมมนาเขาก็มีของเขาจริง ๆ ก็บรรยายได้ถือว่าเยอะแล้วเหมือนกันครับ 자, A코어에서 소비자 전달도 여러분 우리가 제품 애용은 소비자 전달을 하기 위해서 하는 건데 우리가 물건을 파는 게 아니라 감동을 파는 거거든요. นะครับใน X Core ตรงนี้นะครับมันจะมีที่เราต้องใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อเอาไปบอกต่อให้ผู้บริโภคใช่ไหมครับของเราเนี่ยไม่ใช่เพื่อเอาไปขายผู้บริโภคนะครับแต่เราเอาเพื่อความประทับใจไปขายเขาครับ 소비자 전달하시면서 분명히 이 제품을 쓴 사람이 사업자가 될 거라는 확신을 갖고 소비 전달하시기 바랍니다. นะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความมั่นใจว่าถ้าเราสินค้าตรงนี้ไปแล้ว เราจะสามารถเปลี่ยนเขาเป็นนักธุรกิจได้และประสบความสำเร็จได้ครับ 자, 오늘 한 강의를 정리하고 이제 마무리하겠습니다. ก็ตอนนี้เดี๋ยวก็จะขอสรุปเพื่อจะเตรียมจบแล้วนะครับ 자, 일단 이 사업을 하시면서 제일 먼저 왜 내가 이 사업을 해야 되는가를 확실히 정리하시고 사업을 하세요. นั่นอันแรกเลยนะครับตอนที่เราทำธุรกิจนี้เราจะต้องคิดแล้วก็สรุปกับตัวเราเองให้ได้ก่อนว่าทำไมเราถึงต้องทำธุรกิจนี้ 사업을 전달할 때도 그 사람이 왜 이 사업을 해야 되나를 질문을 통해서 찾고 나서 네 꿈을 이루는 이걸 하자라고 권하시기 바랍니다. นะครับดังนั้นในการที่เราจะไปถามคนอื่นเหมือนกันนะครับก็เราก็ต้องดูว่าทำไมเขาถึงต้องทำตรงนี้ความฝันของเขาคืออะไรและทำยังไงถึงเขาถึงจะประสบความสำเร็จกับความฝันตรงนั้นครับ 제품을 팔 때도 어떻게 하면 팔까 고민하지 마시고 그 사람이 왜 필요할까를 질문을 통해서 찾으세요. นะครับเวลาเอาของไปขายเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าทำยังไงถึงจะขายได้นะครับแต่ต้องดูว่าทำไมก็ถึงจำเป็นต้องใช้อันนี้นะครับถามให้รู้จากการถามคำถามครับ 왜 성공 못하면 기적인가에 대해서 제품이 사업자를 만들어 준다는 그런 확신을 분명히 가지시고 또 가입비 월간 유지가 없기 때문에 내 밑에 분명히 나보다 나은 사람이 들어온다는 확신을 가지고 이 사업을 하십시오. แล้วก็ตรงนี้ถ้าว่าถ้าทำไมไม่ประสบความสำเร็จถึงเป็นปาฏิหาริย์นะครับคือเราจะต้องรู้เราต้องมั่นใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนนักธุรกิจให้เกิดนักธุรกิจขึ้นได้นะครับขอให้มีความมั่นใจตรงนี้นะครับแล้วก็ให้มั่นใจว่าการที่เราไม่มีค่าแรกเข้าไม่มีค่ารักษายอดรายเดือนเนี่ยยังไงเราสามารถจะมีคนที่เก่งกว่าเรามาอยู่ใต้ข้างล่างเราได้แน่ๆครับ 60년간 성공자가 들어간 시스템을 믿고 그대로 따르면서 특히 쇼더 플랜에 집중하세요. นะครับก็ให้เราเชื่อมั่นนะครับในระบบที่ผู้ประสบความสำเร็จของในบวกมาร์เก็ตติ้งเขาทำมา60 ปีแล้วนะครับแล้วก็มั่นใจกับตรงโชว์เดอะแพลนตรงนี้ครับ 자, 오늘 강의 도움이 됐습니까? วันนี้การบรรยายเป็นยังไงครับ 오케이. 자, 마지막으로 멘트 하나 하고 끝내겠습니다. ก็จะขอพูดประโยคสุดท้ายก่อนที่จะจบนะครับ 워렌 버핏이 미국의 최고의 부자예요. นะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเป็นคนรวยอันดับที่สูงสุดของอเมริกาเลยครับ 빌 게이츠라는 사람과 거의 비슷한 เขา 사람인데 เป็นคนที่คล้ายๆกับบิลเกตเลยครับ 그분은 재산의 99%를
빌 게이츠 재단에 기부했습니다. ซึ่งของเขานะครับเอาทรัพย์สมบัติของเขาทั้งหมดประมาณ 99% ไปบริจาคให้กับมูลนิธิของบิลเกตครับ 약 45조가 넘는 어마어마한 돈을 기부했어요. เป็นเงินหลายหมื่นล้านมากเลยครับเป็นเงินที่ใหญ่มาก 그 사람은 인생의 좌우명이 부자로 죽는 것은 치욕이다라는 게 본인의 좌명이랍니다. มันมีคติพจน์ของเขานะครับเขาพูดกับตัวเขาเองว่า การที่ตายในฐานะคนรวยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอายครับ 자식에게도 10원도 물려주지 않는 그런 아주 훌륭하신 분이에요. นะครับเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากที่เหมือนกับแบบว่าไม่เป็นคิดตรงนี้ได้ครับ 그분이 올 초에 자신의 그 투자자들에게 편지를 썼대요. นะครับและต้นปีตรงนี้นะครับก็เหมือนกับมีเขียนจดหมายขึ้นมาอันหนึ่งครับ 죽음이 우리를 갈라놓을 때까지 함께 하고 싶습니다. ผมอยากจะอยู่กับทุกคนนะครับจนกว่าความตายจะพรากเรากันไปครับ 자, 그런데 애터미는 죽음도 우리를 갈라놓지 못합니다. แต่อะโทมี่นะครับความตายก็พรากเราไปไม่ได้ครับ 왜냐하면 우리는 3대까지 수당을 타거든요. เพราะอะไรครับเพราะเราสามารถส่งต่อไปมรดกได้ถึง3รุ่นครับ alright? 자, 이 죽음도 갈라놓지 못하는 이 사업을 통해서 여러분 모두가 로얄 마스터, 크라운 마스터, 임페럴 마스터가 되시길 바라면서 오늘 강의 마치겠습니다. นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับทำธุรกิจนี้ที่แม้แต่กระทั่งความตายก็ไม่สามารถพรากเราไปได้สำเร็จไปถึง Royal Master Crown Master Imperial นะครับแล้วก็จะขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ 감사합니다. ขอบคุณครับ